สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับถ้าผมจะพูดประโยคนี้บอกว่าโลกของเรากำลังลุกเป็นไฟก็คงจะไม่ผิดสักเท่าไหร่นะครับจากสถานการณ์สู้รบระหว่างสหรัฐอิสราเอลและอิหร่านที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศเสียงแข็งเลยนะครับบอกว่าผู้นำคนต่อไปของอิหร่านทางเราต้องมีส่วนร่วมด้วยและท่านก็บอกด้วยนะครับว่าผมก็มีรายชื่อแล้วแหละว่าคนไหนน่าจะเหมาะสมในการเป็นผู้นำคนต่อไปของอิหร่านฝั่งอิหร่านเองก็ตอบโต้นะครับบอกว่าจะถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอลนะครับถ้าเกิดอิสราเอลและสหรัฐเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในประเทศของอิหร่านทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับมันมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นักนั่นก็คือการที่ทรัมป์ออกมารบครั้งนี้เข้าไปถล่มอิหร่านครั้งนี้เพื่อที่จะกลบกระแสข่าวของเอฟสตีนไฟล์หรือไม่เพราะในเอฟสตีนไฟล์ก็มีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์อยู่ในนั้นและมีภาพออกมาอยู่หลายภาพเลยนะครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้นะครับยังเป็นที่พูดถึงทั่วโลกอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปไวรัลก็คืออดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาก็เข้าไปประท้วงในที่ประชุมคณะกรรมาธิการทางด้านของกองทัพของวุฒิสภาของสหรัฐประท้วงและตะโกนบอกว่าไม่มีใครอยากจะไปรบเพื่ออิสราเอลปรากฏว่ามีการดึงตัวกันจนสุดท้ายนาวิกโยธินท่านนี้นะฮะอดีตนาวิกโยธินท่านนี้แขนหักเลยนะฮะคุณผู้ชมครับในระหว่างที่มหาอำนาจกันเขากำลังสู้รบกันนะฮะเล่นเกมการเมืองกันถล่มกันวัดรอยเท้ากันสุดท้ายผลที่มันกระทบมาก็คือทุกคนทั่วโลกจะต้องเผชิญกับราคาน้ำมันพุ่งขึ้นและประเทศไทยเองนะครับเตรียมตัวนะฮะผมว่าข้าวของเนี่ยน่าจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นราคาแพงขึ้นอย่างน้อยๆผมว่า 10% ต้องมีเพราะฉะนั้นรายการถกไม่เถียงวันนี้เราจะวิเคราะห์มิติต่างๆแล้วผมจะขอทำรายการวันนี้แตกต่างกันออกไปอีกมิติหนึ่งคือมิติอาชญาวิทยาด้วยนะครับผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำท่านแรกครับท่านเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวานิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับและอีกท่านหนึ่งครับประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะฮะอาจารย์โต้งครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้ทรัมป์บอกเลยนะว่าผู้นำใหม่ของอิหร่านผมต้องมีส่วนร่วมด้วยผมมีรายชื่อมาหมดแล้วว่าใครเหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงก็แล้วแต่คนต่อไปที่ขึ้นมานำอิหร่านเนี่ยจะต้องเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาแบบนี้มันแทรกแซงทันทีเลยใช่ไหมผมว่าหลายคนบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนบ้าคาดการยากวิเคราะห์ยากเพราะว่าบนหัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันจะมี question mark เครื่องหมายคำถามพร้อมกับเครื่องหมายตกใจอีก3 อันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันเป็น X factor ตลอดเวลาจะทำอะไรไม่มีใครรู้แต่ถ้าเราฟังเขาจริงๆและฟังตามแพทเทิร์นในสิ่งที่เขาพูดจริงๆเริ่มต้นสงครามเกิดในสปีชของเขาพูดว่าเขาอยากจะหยิบยื่นเสรีภาพให้กับชาวอิหร่านอยากจะปลดแอกชาวอิหร่านพอมาถึงวันนี้สิ่งที่เขาพูดก็คือชาวอิหร่านครับเดี๋ยวผมเลือกให้เองนะผู้นำของใครผมมีโน้ตมาแล้วว่าลิสต์ชื่อมีใครบ้างมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคุณไม่ได้ไปปลดแอกเขาไม่ได้หยิบยื่นเสรีภาพให้เขาไม่ได้หยิบยื่นการที่เขาสามารถที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองได้แต่สิ่งที่คุณพูดมันก็คือการ represent ความเป็นมหาอำนาจเป็นเจ้าของเมืองขึ้นเพราะคุณต้องคิดดูดีๆว่าถ้าใครมาบอกคนไทยทรัมป์มาบอกคนไทยว่าผมจะกำหนดเองหรือมีส่วนในการกำหนดว่านายกคือใครมีลิสต์รายชื่อไว้แล้วมีใครยอมไหมก็ไม่มีใครยอมชาวอิหร่านก็เหมือนกันแน่นอนเยอะแยะไม่ต้องการรีจีมของอายาโตลาแน่นอนถูกกดขี่ข่มเหงภายใต้รีจีมของอายาโตลาแต่ไม่ได้หมายความว่าอีกประเทศหนึ่งผู้นำอีกประเทศหนึ่งจะมาจิ้มให้เขาได้ว่าผู้นำคนต่อไปของเขาคืออะไรหรือว่าคือใครนี่คือการก้าวก่ายอธิปไตยทั้งที่ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองกันเลยและที่สำคัญนะครับคุณทรัมป์พูดณตอนนี้เพื่ออะไรการเปลี่ยนแปลงการปกครองยังไม่เกิดขึ้นคุณยังไม่ได้รบชนะเลย
มันเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นเอง สงครามณตอนนี้โอเค ทุกคนก็ทราบดีว่าถ้ารบกันจริง ๆ อเมริกาชนะกันอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็น limited war หมายความว่าในขีดจำกัด ในขีดจำกัด แพ้ชนะมันก็ยังไม่แน่ แต่คุณพูดไปถึงเรื่องจิ้มผู้นำใหม่แล้ว มันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ จากณตอนนี้ซึ่งตัวเขาเองและก็รัฐบาลของเขากำลังถูกถล่มอย่างหนัก ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศถล่มทางด้านสื่อสารนะครับไม่ใช่ทางด้านจรวดทั้งที่ตอนสงครามเริ่มต้นเนี่ยทุกคนเชียร์หมด ทุกคนยินดีหมดใช่เพราะตอนแรกบอกว่าเราจะหยุดอะไรนะนิวเคลียร์ถูกต้องไหมอาวุธนิวเคลียร์เท่าที่เราเข้าใจนะที่เขาบอกเขามาเฮ้ยห้ามทำใช่ไหมฮะผมสอนpolitical communication ใช่ไหมครับการสื่อสารทางการเมืองแต่ผมจะบอกนักศึกษาว่าจริง ๆ แล้วมันคือวิชา propaganda โฆษณาชวนเชื่อ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่จะสอนนั่นก็คือวิธีที่จะรู้ทันและจับโกหกนักการเมือง ไม่ว่านักการเมืองไทยหรือนักการเมืองไหนบนโลกใบนี้ วิธีจับโกหกอันหนึ่งก็คือคุณแค่นั่งฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วเอามาเรียงกัน สิ่งที่เขาพูดตอนแรกก็คือว่าเราจะต้องโจมตีเพราะว่าอิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์และเขาจะโจมตีเราถูกแต่เพนตากอนซึ่งก็คือกลาโหมของสหรัฐเขาเรียกว่าเพนตากอนเพราะว่าชื่อตึกเพนตากอนนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามเพนตากอนก็บอกว่ารายงานทรัมป์มาตั้งนานแล้วว่าหนึ่งอิหร่านไม่ใช่ภัยคุกคามที่เรียกว่า imminent threat ภัยคุกคามที่จับต้องได้ที่ใกล้ตัวไม่ใช่และเพนตากอนก็บอกด้วยว่าคุณทรัมป์ครับถ้าจะรบกับอิหร่านเนี่ยถ้าจะรบจริงๆนะมันทั้งยาวและทั้งยากเพราะฉะนั้นมันก็ตีสิ่งที่คุณทรัมป์พูดไปแล้วว่าเฮ้ยเรารบเพื่อที่จะ get rid imminent threat ภัยคุกคามของอิหร่านทีนี้พอเรื่องนั้นออกมาปุ๊บคุณทรัมป์ก็เปลี่ยนไม่ได้หมายความว่าอิหร่านมีขีปนาวุธแล้วจะยิงแล้วแต่ทรัมป์พูดว่าเขากำลังจะมีอีก2 อาทิตย์กำลังจะมีและพอมีแล้วเนี่ยจะยิงเราทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องทำข้อก่อนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทำข้อก่อนอันนั้นก็เป็นปัญหาอีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามาร์ค รูบิโอรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศตอนแรกก็ออกมาพูดว่าอิสราเอลเขาจะโจมตีเรารับทราบเราเลยร่วมด้วยพอมาอีกวันหนึ่งมาร์ค รูบิโอบอกว่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่โดนัลด์ทรัมป์เองก็มีคลิปชัดเจนออกมาว่าทรัมป์ก็พูดว่าอิสราเอลจะโจมตีเราจึงไปร่วมด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไรมากแค่เอาคำพูดของทรัมป์ของรูบิโอมาเรียงกันเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ปฏิมันไม่ปะต่อ มันมีเล่ห์ลมคมในมันมีใครสักคนหรืออะไรสักอย่างเป็นสิ่งโกหกอยู่ในนั้นแต่อิสราเอลก็บอกนะเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนเริ่มนะทรัมป์มาชวนเราก่อนตกลงคือใครเริ่มกันแน่เราไม่รู้ใช่ไหมฮะก็ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับเบนจามินเนตันยาฮูคุณจะเชื่อใครผมแนะนำว่าอย่าเชื่อสักคนไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเชื่ออัยอโตลาของอิหร่านนะครับคือถ้าเราจะวิเคราะห์การเมืองถ้าเราจะเข้าใจการเมืองไม่ว่าการเมืองไทยการเมืองโลกเนี่ยเราจะต้องเอาจริยธรรมศีลธรรมคุณธรรมวางไว้ก่อนเพราะว่าคนเหล่านี้ทุกรัฐบาลทุกผู้นำบนโลกใบนี้สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำไม่ได้มาจากเหตุผลของจริยธรรมศีลธรรมหรือคุณธรรมมันมาจากเหตุผลของผลประโยชน์ผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเราต้องวางเรื่องพระเอกผู้ร้ายลงและถ้าเราอยากจะเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเข้าไปสู่จุดเป้าหมายอะไรผลประโยชน์อยู่ตรงไหนอย่างนี้อาจารย์ก่อนที่จะพูดคุยเพิ่มเติมเอาเป็นว่าประเด็นเรื่องของการเลือกผู้นำอาจารย์คิดว่าอิหร่านจะยอมไม่ยอมอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะในการที่จะให้ทรัมป์มาเป็นคนกำหนดว่าใครจะเป็นผู้นำคนต่อไปอิหร่านจะยอมถ้าเขาแพ้สงครามอย่างราบคาบแต่สิ่งนั้นยังไม่มีใครรู้ไม่มีใครทำนายได้โอเคครับอาจารย์โต้งครับฟังอาจารย์โก้พูดเมื่อสักครู่นี้มันก็พอเห็นภาพนะว่าเป็นยังไงแต่ถ้าในมุมของนักอาชญาวิทยาผมอยากจะนำเสนออีกมิติหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาหลายวันเนี่ยเราพูดถึงแล้วโอเคเรียนเชิญอดีตทหารมานะมาวิเคราะห์นะวิธีการสงครามทำยังไงนะฮะช่องแคบฮอร์มูสถ้าถูกปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นยังไงแต่ผมอยากจะลงลึกไปกว่านั้นในตัวบุคคลนะเพราะว่าจริงๆมันเริ่มต้นจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่หลายคนบอกว่าคนนี้เป็นคนบ้าถูกต้องไหมฮะอาจารย์โก้แต่อาจารย์โต้งในมุมของนักอาชญาวิทยาเราจะวิเคราะห์คนนี้ยังไงว่าตกลงเราไม่สามารถคาดเดาเลยนะว่าเขาจะไปทางซ้ายไปทางขวาไปข้างหน้าไปข้างหลังเราไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรแล้วมันอันตรายมากนะฮะครับ
คือต้องเรียนว่าเรามาวิเคราะห์ที่ตัวคุณทรัมป์เนี่ยนะคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับ เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่มีเงินนะครับคุณพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขาเป็นทั้งนักการเมืองนักธุรกิจนักการสื่อสารนักการตลาดแบ็กกราวด์เขาจบด้านเศรษฐศาสตร์มาแล้วเคยไปฝึกโรงเรียนทหารมาด้วยสมัยเด็กๆก็จากข้อมูลเช่นกันก็บอกว่าสมัยเด็กเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยถูกคุณพ่อเนี่ยเขี่ยวเข็นมากว่าต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้นแพ้ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะโดนคุณพ่อเนี่ยตำหนิเราเย้ยหยันอันนี้ก็เลยเป็นการสะท้อนว่าความเป็นตัวตนของเขาวันหนึ่งมาเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยเขาแสดงตัวตนเป็นอย่างไรก็เหมือนที่คนเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับท่านอาจารย์โก้มิติหนึ่งว่าคือเราต้องยอมรับก่อนว่าบริบทการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะการเมืองโลกเนี่ยผลประโยชน์มาก่อนเลยครับโดยเฉพาะตอนที่เขาหาเสียงเขาบอกว่า we will make America great again อันนี้ก็ชัดเจนทำให้คนอเมริกันเองเนี่ยไปเลือกเขาแต่ขณะเดียวกันผลที่เกิดขึ้นตามมาขนาดนี้เดียวผมว่าคนอเมริกันเองก็ต้องยอมรับนะเพราะตอนนี้ทางการข่าวเองเนี่ยผมว่าสิ่งที่คนอเมริกันและคนทั่วโลกกลัวคือปฏิบัติการโลนวูฟโดดเดี่ยวแบบหมาป่าผู้เดียวดายหมายความว่าปฏิบัติการที่พูดง่ายๆก่อการร้ายครับทีอันนี้เป็นอะไรที่การข่าวหาได้ยากมากเพราะไม่รู้คนคนหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรที่ผ่านมาเนี่ยเวลาจะทำอะไรจะเป็นลักษณะแบบองค์กรเป็นเครือข่ายอันนี้จะมีการข่าวเล็ดลอดออกมาได้แต่ถ้าเกิดตามใดก็ตามคนคนหนึ่งไม่พอใจขึ้นมาแล้วไปทำเนี่ยอันนี้น่ากลัวเช่นหมายความว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาไม่ต้องการจะสงครามยืดเยื้อเพียงแต่ว่าจะเป็นไปตามที่คาดเดาหรือไม่เท่านั้นแหละว่าจะทำให้สงครามเนี่ยจบโดยเร็วผมก็ว่าก็ไม่น่าง่ายนะครับมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เป็นคลิปอยู่นะฮะก็คือทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้อนรับบาทหลวงทั่วสหรัฐร่วมอธิษฐานเพื่อประเทศผมอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปตรงนี้สั้นๆนิดนึงนะมันประมาณไม่ถึง1 นาทีนะครับแต่จะเห็นถึงบรรยากาศนะฮะใน Oval Office นะฮะในที่ทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่รายล้อมไปด้วยหลายคนบุคคลยืนและมีการสวดมนต์ภาวนากันนะฮะไปดูช่วงนี้กันครับ We are honored to come before your presence today, lifting up the arms of our president. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you will guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name. Amen. ถ้าจะให้วิเคราะห์ตรงนี้คุณผู้ชมครับมันก็เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มีการจงใจปล่อยคลิปนี้ออกมาหรือไม่เพื่อที่จะบอกว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าหรือเปล่าเพื่อสร้างความชอบธรรมในการทำสงครามหรือเปล่าอันนี้คือผมตั้งคำถามนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าดูไปแล้วทำไมในสถานการณ์แบบเนี้ยเหมือนเอาศาสนาอีกขั้วหนึ่งขออภัยนะฮะคือศาสนาเราเคารพทุกศาสนาอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่เนี่ยมันเหมือนอิสลามแล้วตอนนี้คือพระผู้เป็นเจ้าพระเยซูอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเหมือนเอาตรงนี้มาเป็นเกาะกำบังแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมมีความชอบธรรมแล้วขอให้เรามีพลังในการต่อสู้ต่อไปผมเห็นในโซเชียลมีเดียของคนอเมริกันเขาก็ออกมาล้อกันว่าณตอนนี้มันกลายเป็นสงครามระหว่างรัฐศาสนากับรัฐศาสนารัฐหนึ่งก็คือ Islamic Republic of Iran อีกรัฐหนึ่งก็คือ Evangelical Christian Republic of America แต่นี่มันคือขบวนการของ political communication หรือ propaganda คืออาจารย์มองนี่คือเป็น propaganda ถูกต้องมัน propaganda ที่ base อยู่ในความจริงเพราะว่าทุกคนใน Oval Office ตรงนั้นเขาเป็นคริสเตียนที่เคร่งครัดจริงอันนี้ผมไม่ไปก้าวก่ายความเชื่อของเขาแต่เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆแต่มันเป็น propaganda ยังไงสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับก็คือว่าไม่ว่าประเทศไหนทำสงครามเนี่ยคุณจะต้องขายสงครามอันนั้นให้กับประชาชนของคุณให้ได้และก็ประชาชนรอบโลกให้ได้สิ่งนี้สำคัญเหตุผลประโยชน์ของสงครามคืออะไรนั่นเรื่องหนึ่งแต่ความชอบธรรมคุณต้องหามาที่จะขายให้กับประชาชนของคุณที่คุยกันเมื่อตอนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเหตุผลเรื่องนิวเคลียร์มันฟังไม่ขึ้นมันจบไปแล้วมันโดนตีตก
และก็มีเหตุผลเรื่องเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันก็ยังยาวไกลเหลือเกิน คือไม่มีใครเถียงนะครับว่าชาวอิหร่านนั้นอยู่ภายใต้รัฐบาลที่กดขี่ที่โหดร้ายและที่คอร์รัปต์ไม่มีใครเถียงเรื่องนี้ ไม่มีใครเถียงว่าชาวอิหร่านควรจะได้รับรัฐบาลที่ให้เสรีภาพมีอิสรภาพไม่มีใครเถียง แต่เรื่องนั้นมันยังยาว มันจะไปถึงยังไงยังไม่มีใครทราบ แต่ณตอนนี้เราจะทำยังไงดีในเมื่อนิวเคลียร์ขายไม่ได้ ในเมื่อระหว่างรบกันเนี่ยอเมริกาอิสราเอลก็ปลอมอิหร่านราบเป็นหน้ากรอง กรุงเทหะรานก็ราบเป็นหน้ากรอง แต่มีเด็กผู้หญิง165 คนเสียชีวิตด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คืออเมริกาก็ดีใจทรัมป์ก็ดีใจว่าไปยิงเรือฟริเกตของอิหร่านจม ดีใจแต่ก็โดนโลกด่า แม้กระทั่งอินเดียเองก็ออกมาว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ผมเชิญเขาไปฝึกซ้อมรบ และเขากลับมา เขาไม่ได้พร้อมจะรบกับใคร เขาอยู่ใน international water คุณไปยิงเขาได้ยังไง ก็โดนด่ารอบหมด และในขณะเดียวกันนะครับไอ้โดรน 50,000 US ดอลลาร์แต่ละอันของอิหร่านเนี่ยยิง 800 ลูก โดนลูกหนึ่ง มันก็โดนฐานทัพโดนเรดาร์ราคา1,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์ของอเมริกาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอเมริกาถือไพ่เหนือ แต่มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณจะทำยังไง คุณก็จะต้องเอื้อมไปหาพลังอำนาจอันสูงสุด ไม่ใช่ของโลกใบนี้ แต่ของจักรวาลนี้นั่นก็คือพระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราสังเกตโวเตอร์เบสของคุณทรัมป์ วอเตอร์นะ ใช่ พวก voter ซึ่งก็เป็นเพื่อนผมหลายคนที่นั่นเหมือนกัน ก็คือคริสเตียน โอเค คริสเตียน ข้าใจละ แบบเคร่งครัดด้วยนะครับใครจะบอกว่าคนอเมริกาไม่เคร่งศาสนา ผมขอยืนยันนั่งยันนอนยันตีลังกายันว่าไม่จริงนะครับเขาก็เคร่งครัดเรื่องนี้เขาเชื่อเรื่องกอดเชิญ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์โก้กำลังจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็น move ที่เพื่อที่จะผมใช้คำนี้นะใช้คำว่าขายความเชื่อให้กับคนที่ support เขาหาความชอบธรรมในการลุยต่อ ตอกย้ำเข้าไป โอเค ตอกย้ำเข้าไปแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ โอเค อาจจะมองได้ว่าเป็น move ที่ค่อนข้าง desperate กูไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว หมดเหมือนใกล้จะหมดมุกละ พระเจ้านี่แหละ โอเคอันนี้คุณผู้ชมครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคุยต่อนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับ ว่าคนนี้นะฮะถูกมอบหมายให้มาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสงคราม ก่อนหน้านี้ก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงสงครามนะครับก็คือคุณพิเทเซกมูฟของเขาการออกมาสื่อสารท่าทีของเขาโอ้ต้องบอกเลยนะฮะหลายคนพอดูไปแล้วโอ้โหเท่มากเลยเท่จัดเลยนะครับทำไมถึงเลือกคนนี้มาอยู่ในตำแหน่งนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับสักครู่เดียวครับ กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับอาจารย์โก้และอาจารย์โต้งนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมผมพอดีเห็นคอมเมนต์อันนึงบอกว่าขอให้สงครามสงบโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะฮะคำถามของเราถามง่ายๆแล้วครับคุณคิดว่าการสู้รบของสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านจะยืดเยื้อหรือไม่นะครับยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อท่านคิดเห็นอย่างไรจากการวิเคราะห์มา 3-4 วัน 5-6 วันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไปกันต่อกับคนนี้ครับพีท เฮเซกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามของสหรัฐนะครับอย่างนี้ฮะคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงคำสั่งเมื่อกันยายนปีที่แล้วเองนะครับเปลี่ยนชื่อจากกระทรวงกลาโหมนะก็คือ Department of Defense เนี่ยกลับไปใช้ชื่อกระทรวงสงคราม Department of War หรือ DOW เนี่ยครับเหมือนในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อันเนี้ยเป็นการส่งสัญญาณแบบดุดันและประกาศให้โลกเห็นว่าอเมริกาพร้อมรบเต็มที่แล้วใช่หรือไม่บุคคลที่มารับหน้าที่เป็นรัฐมนตรีตรงนี้เป็นผู้ชายที่เคยเป็นอดีตทหารใช่ไหมอาจารย์ครับพีท เฮเซกถูกเลือกให้มาดำรงตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวของพีท เฮเซกนิดนึงนะครับที่เขาออกมาพูดจาแบบดุดันฉะฉานนะฮะกับทั่วโลกสื่อสารกับทั่วโลกยังไงไปดูครับ We're playing for keeps. Our warfighters have maximum authorities granted personally by the President and yours truly. Our rules of engagement are bold, precise, and designed to unleash American power, not shackle it.
we are punching them while they're down, which is exactly how it should be. We're อาจาร playing ย์ for โต้งครับ keeps. อีกประเด็นสำคัญก็คือนายพีทเฮกเซตคนนี้เคยเป็นผู้ประกาศข่าวของช่อง Fox News ครับ Fox News นี่ก็คือมันชัดเจนใช่ไหมอาจารย์โก้ว่าเขาก็อยู่ ครับ Republican นะใช่ไหมฮะ Fox News Top News ชัดเจนหมด ก็นะฮะชัดเจน โอเคFox News อาจารย์โต้งวิเคราะห์ทำไมต้องเลือกคนนี้มาเป็น คือเราไปดูแบ็กกราวด์คนนี้นะครับเราจะพบว่าเขาเคยเป็นนายทหารมาก่อนนะครับพี่ ฮะ และเป็นผู้ประกาศด้วยปรากฏว่าต่อมาเนี่ยเขาเคยไปรบในอิรักและสมัครใจไปในที่อัฟกานิสถานจนกระทั่งได้เหรียญรางวัลนะครับ ครับ นั่นหมายความว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะเลือกคนมาทำงานกับเขาเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าคนที่มาทำงานกับเขาควรจะต้องโทนประมาณนี้เช่นต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงสงครามอะไรเนี่ย ฮะ คนอย่างเงี้ยเหมาะเลย เราสังเกตดูได้เวลาเขาพูดเนี่ยเวลาสื่อสารเนี่ยเขาพูดเช่นตอร์ปิโดของสหรัฐเนี่ยเรือดำน้ำนะครับไปโจมตีเรือของอิหร่านเนี่ยคนเสียชีวิตเยอะนะครับโดยที่ไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยคนที่เขาพูดเนี่ยแถลงเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องปกติมาก และปราศจากความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ไงเพราะเขามองว่านี่คือสงคราม แต่ในทางกลับกันคือต้องมองอย่างนี้ด้วยนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้กำลังต่อสู้คุณอยู่นะในสถานการณ์ณตรงนั้น ก็เด็กเหตุผลว่าทำไมคุณทรัมป์จึงเลือกคนนี้มานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ครับพี่ทิน ก็สะท้อนทั้งวิธีการคิดของประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบัน และคนทำงานกับเขาคนนี้นะครับคุณเอ็กเซตครับ แต่เขาแต่งตัวดูดีพูดจาฉะฉาน อันนี้มันสื่อสารโดยตรงกับก็เรียกว่าคนที่สนับสนุนทรัมป์ใช่ไหมอาจารย์ แน่นอนครับก็เพราะว่าอยู่กระทรวงสงครามนะครับพี่ทิน ก็ต้องแนวประมาณนี้ครับถ้าเป็นกระทรวงวัฒนธรรมก็จะอีกแบบใช่ไหมฮะครับ ชัดเจนนะครับนายพีทเฮกเซตคนนี้นะครับคุณผู้ชมดูทีท่าทางลีลานะครับของการออกมาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวทั่วโลกเลยนะฮะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับผมขอนำทุกท่านไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับทฤษฎีสมคบคิดหรือ conspiracy theory จริงๆมันมีหลายทฤษฎี ซึ่งอาจารย์โก้เองก็มีการโพสต์ใน X ของตัวเองว่า ว่าเราจะมองเหตุการณ์ครั้งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐนะอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเราต้องมองผ่านเลนส์ไหน ครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าถ้าเรามองผ่านเลนในกอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผ่านเลนในขอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมครับ ครับ แต่มันมีเลนหนึ่งฮะที่เรามองผ่านเข้ามาแล้วเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงประเด็นนี้ก็คือเรื่องของเอฟสตีนไฟล์ ครับ อาจารย์ฮะเอฟสตีนไฟล์มันมีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมถึงมีทฤษฎีสมคบคิดว่าเอฟสตีนไฟล์เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่จะกลบข่าวเอฟสตีนไฟล์อาจารย์อธิบายสั้นๆได้ไหมครับเอฟสตีนไฟล์ มันจะมี 2 ทฤษฎีสมคบคิดนะ conspiracy theory ใช่ไหมครับ อันหนึ่งก็คือว่าเนทันยาฮูไปหลอกทรัมป์ให้ attack แต่อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเอฟสตีนไฟล์ ครับ นะครับเอฟสตีนไฟล์คืออะไร ผมเชื่อว่าทุกคนคงทราบแล้วนะครับเจฟฟรีย์เอฟสตีนเกาะของเขา การเปิดเกาะให้คนใหญ่คนโตบนโลกใบนี้ ทั้งนักธุรกิจ ทั้งนักการเมืองแล้วก็มีเจ้าชายด้วย เข้าไปเที่ยวในเกาะอันนี้ ซึ่งมีการบริการทางเพศรวมไปถึงจากเด็กผู้หญิง และเด็กผู้ชายที่เยาว์วัย นี่คือจุดที่ผิดกฎหมายเอฟสตีนไฟล์เปิดออกมาก็โดนกันเยอะแยะ และทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์จะโดนด้วย เพราะฉะนั้นทฤษฎีเน้นว่าทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด ภาษาไทยจะร่วมคิด ไม่ สมคบคิด ทฤษฎีสมคบคิด นะครับก็คือใช้วิธี wag the dog กระดิกหางหมา กระดิกมาตรงสงคราม คนจะได้ไม่ไปโฟกัสเรื่องเอฟสตีนไฟล์ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่นักการเมืองทั่วโลกใช้ตลอดเวลา อย่างเช่นฮุนเซนก็เหมือนกัน มีปัญหาในประเทศก็มารบกับไทยซะ เหมือนกันนะครับ มีปัญหาเอฟสตีนก็อาจจะเบี่ยนเบนความสนใจมาสงครามตรงนี้ เพราะว่าปัญหาเรื่องเอฟสตีนเนี่ยมันจะมี2เลเยอร์เลเยอร์แรกก็คือว่าอเมริกาก็มีผิดจริยธรรมร้ายแรงเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนของเรา ศาลเขาจะไม่มายุ่งไม่มาเกี่ยวไม่มาตัดสินว่าคุณทำผิดศีลธรรมนะฮะแต่ถ้ามันมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นที่สังคมรับไม่ได้ สภาของเขาสามารถโหวต impeach เอาประธานาธิบดีออกไปได้ นั่นคือหนึ่งอีกเลเยอร์หนึ่งถ้าสมมุตินะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เกิดมีอะไรที่เรียกว่าผิดกฎหมายกับคนที่มีอายุเยาว์วัยจริง มันก็เป็นคดีอาญาได้ ทั้งสองเรื่องร้ายแรงอย่างมากสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นทฤษฎีสมคบคิดก็คือเบี่ยงเบนความสนใจมาที่สงคราม ซึ่งใช้มาได้ตลอดเวลาในประวัติศาสตร์โลกอันนี้ ไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นแค่ทฤษฎีอันหนึ่ง นี่คุณผู้ชมเพิ่มเติมนะที่อาจารย์โก้พูดนะครับเอฟสตีนไฟล์คือชุดเอกสารและหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีของเจฟฟรีย์เอฟสตีนซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็ก และยังมีคดีค้ามนุษย์นะฮะ
และจริงๆ เอฟสตีนเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิตในคุก ฆ่าตัวตาย เขาบอกว่าฆ่าตัวตาย แต่ก็มีหลายคนคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตายด้วยตัวเองหรือเปล่า นั่นก็ conspiracy อีกอันหนึ่ง นั่นก็เป็นทฤษฎีอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกุญแจสำคัญถึงข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ คืออย่างนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะฮะล่าสุดเมื่อประมาณสักสิ้นเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปล่อยเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยประมาณ 3 ล้านหน้านะฮะ3 ล้านหน้าออกมาสู่สาธารณะ จริง ๆ เขาบอกมีมากถึง 6 ล้านหน้า ที่รวบรวมมาตั้งแต่ปี 2005 หลังที่เขาถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดเด็กหญิงในรัฐฟลอริดา และในไฟล์นั้นมีอะไรครับ เพิ่มเติมนิดนึง มีจดหมาย มีอีเมล มีโทรสาร มีบันทึกข้อมูลเส้นทางการเงิน มีภาพถ่าย มีวิดีโอ จริง ๆ ภาพถ่ายวิดีโอนี่มีเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ เลยนะฮะ และยังมีบันทึกการติดต่อสื่อสาร ซึ่งสะท้อนถึงเส้นทางการเงินเครือข่ายบุคคลและกระบวนการสอบสวนของรัฐ ซึ่งเอกสารชุดนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่ เพราะมันมีความร้ายแรงเลวร้ายของกระบวนการค้ามนุษย์ และล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์นะครับของเจฟฟรีย์ เอปสตีน แต่เนื้อหามันเชื่อมโยงไปถึงผู้มีอำนาจระดับโลกมากมาย เจ้าชายแอนดรูว์ไงครับ ซึ่งท่านก็ถูกจับไป ครับผม เมื่อไม่นานมานี้นะสัปดาห์ก่อนนะฮะคุณผู้ชมบิลเกตส์อีกแล้วครับ ซึ่งบิลเกตส์สุดท้ายก็ออกมายอมรับว่าติดนะฮะติดเชื้อทางเพศ แล้วก็เป็นนำไปปล่อยสู่ภรรยาของตัวเอง ก็มาจากเรื่องของเอปสตีนอีลอนมัสก์ไมเคิลแจ็กสันแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแต่ละท่านยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะ ครับผม เพียงแต่มันมีชื่อเชื่อมโยง แล้วเขากำลังสืบสาวไปเพราะ3 ล้านหน้าแล้วฮะคงต้องดูกันเยอะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันอาจารย์โต้งว่า ทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่าเริ่มสงครามกับอิหร่านเพื่อที่จะปิดบังประเด็นภายในประเทศ ครับ ที่อาจารย์โก้พูดมันน่าสนใจนะฮะ ครับจริงแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราสังเกตดูได้ไม่เฉพาะผู้นำของสหรัฐเท่านั้นนะครับในหลายประเทศทั่วโลกเขาต้องการสร้างความชอบธรรมครับพี่ทินไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งก็ตาม หรือมาจากการรัฐประหารก็ตามหมายความว่าสร้างความชอบธรรมในการที่ได้มาซึ่งอำนาจและคงไว้ซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจว่าด้วยความที่มีการเริ่มเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้ ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าในสังคมอเมริกันเองเนี่ยเขามีความโปร่งใสถึงขนาดนำข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผยได้ เพื่อเห็นว่ามีกระบวนการดำเนินการเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเขาจะสร้างความชอบธรรมขึ้นมาได้คือต้องให้มีสงคราม แล้วก็ทำเหมือนว่าอเมริกันเป็นพระเอกในการจัดการกับปัญหาที่อิหร่าน เรื่องอาวุธนิวเคลียร์ที่กำลังมีการลักลอบผลิตอยู่ระบบมีการเตือนกันก่อนนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มีมาตั้งนานแล้วนะครับพี่ทินเราย้อนกลับไปดูนะแต่มามีการลุยจริงๆเนี่ยสมัยคุณทรัมป์นี่แหละฮะถ้าเกิดถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่าก็มีความเป็นไปได้ ย้อนกลับไปดูอีกว่าปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยโดนกล่าวหานะครับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขามาทำเรื่องธุรกิจการจัดประกวดเวทีนางงามต่างๆเนี่ยก็โดนกล่าวหาในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศอีกแล้วก็โดนในคดีอื่นอีกจนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ถูกคณะลูกขุนเนี่ยนะครับมีวินิจฉัยด้วยนะครับในการดำเนินคดีอาญากับเขาก็เลยพันกลับมาว่าในมิติที่กำลังโดนตรวจสอบอยู่ขณะนี้ที่พูดถึงเนี่ยผมว่าก็มีความเชื่อมโยงและอาจจะมีความเป็นไปได้ แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่กับหลักฐานที่มีการเปิดเผยต่อไป ถ้าสมมติเป็นจริงถ้าสมมติเป็นจริงนะฮะอันนี้มันเป็นทฤษฎีนะครับคุณผู้ชมถ้าสมมติเป็นจริงเนี่ยเท่ากับว่าเอฟสตีนฝ่ายนี่มันร้ายแรงมากถึงขนาดว่าจะต้องไปเริ่มสงครามกับประเทศหนึ่งอย่างนี้เลยมันต้องร้ายแรงขนาดนั้นเลยใช่ไหม คือ ถ้ามองในมุมของนักอาชญาวิทยา เราก็ไม่ต้องเอาอะไรใกล้ๆตัวครับพี่ทินเราก็สังเกตดูของคุณฮุนเซนก็ตามสุดท้ายก็มาลบกับเราเพราะกำลังเกิดปัญหาในประเทศของเขาเองถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งช่วงรัฐบาลของเราที่ผ่านมาก็ตามเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีเรื่องของความรักชาติขึ้นมาเนี่ยจะปลุกกระแสได้ในเรื่องชาตินิยมพี่ทินถูกไหมฮะคะแนนก็จะกลับมาแล้วก็ดำรงคงไว้ซึ่งความชอบธรรมในการที่จะปกครองบริหารประเทศผมว่ากรณีนี้ก็คล้ายๆกันก็คือเหมือนที่อาจารย์โก้บอกนักการเมืองก็คือนักการเมืองครับแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยก็คือทำเรื่องสื่อมาก่อนด้วยเขารู้วิธีในการสื่อสารทางโลกโซเชียลมีเดียนะครับที่เขามี Twitter ในช่วงของแม้กระทั่งช่วงแพ้เลือกตั้งกับโจไบเดนเนี่ยยังสามารถปลุกระดมคนมาได้เลยนะครับจนกระทั่ง Twitter โดนบล็อกเลยนะพี่ตินจำได้ไหมครับมีช่วงนั้นนะฮะก็เพราะว่าเนี่ยวิธีการสื่อสารเขารู้ว่าคนเนี่ยกำลังสนใจอะไรแล้วเขาเองถ้าตกเป็นเป้าในเรื่องพวกนี้เนี่ยแน่นอนส่งผลต่อคะแนนนิยมของเขาสิ่งนี้ก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับส่วนจะจริงเท็จแค่ไหนเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับทรัมป์พูดเองในประเด็นนี้
ทรัมป์บอกว่าอิหร่านติดต่อมาขอทำข้อตกลงนะเมื่อวานนี้ครับระหว่างพบปะกับทีมฟุตบอลอินเตอร์ไมอามี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ทำเนียบขาวเนี่ยนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวอ้างว่าทางการอิหร่านได้พยายามติดต่อสหรัฐเพื่อขอเจรจาทำข้อตกลงผมเข้าใจว่าข้อตกลงนี้คือความหมายคือข้อตกลงยุตินะคือเรายอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะโดยทรัมป์ระบุว่าพวกเขากำลังโทรมาพวกเขาถามว่าเราจะทำข้อตกลงกันได้อย่างไรแต่ผมได้บอกไปว่าพวกคุณมาช้าไปหน่อยอาจารย์ก็คิดว่าจริงไหมอันนี้น่าสนใจนะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวของเราเหมือนกันบอกอิหร่านติดต่อมานะสหรัฐก็พยายามหาทางลงเช่นเดียวกันก็ไม่รู้จะลงแบบไหนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดเองเลยผมว่าถ้ามีคนที่เชื่อในทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์พูดประเทศและโลกใบนี้นะครับก็น่าจะแย่อย่างมากมันเป็นคำพูดที่ไม่ต้องรับผิดชอบมันเป็นคำพูดที่ไม่ต้องมีหลักฐานความเป็นจริงออกมาแสดงให้เห็นมันเป็นคำพูดลอยๆซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าทรัมป์เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ก่อนเป็นประธานาธิบดีแม้กระทั่งเป็นโฮสต์รายการ The Apprentice ที่ผมเคยชอบดูก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเขาเป็นคนนึกอะไรออกมาได้ก็จะพูดออกมาเพราะอะไรเพราะว่าเขาอย่างที่อาจารย์บอกบ้าอำนาจอีโก้สูงอีโก้แรงอย่างมากเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากเพราะว่าเขาเป็นเซลล์แมนระดับโลกจะขายอะไรคนก็จะซื้อนี่คือ mentality ของโดนัลด์ทรัมป์แต่เขาก็มีแฟนๆหรือคนที่ซัพพอร์ตและเชื่อเขาในสิ่งที่เขาพูดใช่ครับก็เหมือนการเมืองไทยไม่ว่าใครพูดอะไรก็จะต้องมีแฟนซัพพอร์ตเหมือนกันเพราะว่ามันคือจิตวิทยาของมนุษย์ในทุกสังคมบนโลกใบนี้แต่อยากจะเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัวทรัมป์เนี่ยแหละผู้นำทุกคนต้องการที่จะมี legacy ทรัมป์เหลือเวลาอีกประมาณ2 ปีเทอมนี้ทรัมป์ขึ้นมาเขาประกาศว่าจะยุติสงครามยูเครนทันทียุติไม่ได้จะเอาแคนาดามาเป็นสเตทอีกอันหนึ่งยังทำไม่ได้จะเอากรีนแลนด์มาทำไม่ได้จะขึ้นภาษีทั่วโลกสุพรีมคอร์ตบอกทำไม่ได้จะมาเจรจาให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงกันเซ็นสัญญาไปแล้วบินกลับไปยิงกันต่ออีกอยากจะได้ Nobel Peace Prize ก็ไม่มีใครให้มีแต่ฮุนเซนกับฮุนมาเนตอยากจะให้แต่ไม่มีใครฟังนี่คือ presidency ที่ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกล้มเหลวต่อเพราะฉะนั้นลักพาตัวประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเลยนั่นคือเพราะฉะนั้นทำสงครามเลยดีไหมเพราะว่ามันจะต้องมี legacy เขาจะต้องทิ้ง legacy ไว้เพราะว่าเขาคือโดนัลด์เจทรัมป์แต่ legacy ของเขาคุณผู้ชมครับมันสะท้อนอะไรบางอย่างจากคลิปนี้ฮะไปดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันคืออะไรฟังดูครับ No one wants to fight for Israel. His hand. Oh, his hand. เหตุการณ์นี้ครับกับอดีตนาวิกโยธินนะฮะบุกประท้วงในห้องประชุมคณะอนุกรรมาธิการด้านกองทัพของวุฒิสภาแล้วตะโกนบอกว่าไม่มีใครอยากรบเพื่ออิสราเอลเลกาซีของโดนัลด์ทรัมป์จะถูกจารึกจากประโยคนี้หรือเปล่าพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวห่านคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4 ชนิดกลับมาต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์กฤษณพงศ์นะครับและอาจารย์วรนัยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปสั้นๆเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคลิปไวรัลไปทั่วโลกนะครับเป็นเหตุการณ์อดีตนาวิกโยธินนะครับชื่อว่าไบรอันแมคกินนิสวัย44 ปีนะครับบุกไปประท้วงในห้องประชุมคณะอนุกรรมาธิการด้านกองทัพวุฒิสภานะครับและมีการตะโกนประโยคที่บอกว่าไม่มีใครอยากรบเพื่ออิสราเอลและคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับมันมีช่วงหนึ่งนะที่แขนเข้าไปติดในประตูแล้วจะได้ยินเสียงกระดูกหักฟังครับ
out. No one wants to fight for Israel. His hand, his hand. Oh, his hand. Let go of your hand. Let go of the door. Let go of the door. Can you The senator broke his hand. A sitting U.S. senator just broke the hand of a Marine. Sir. Control your Senate. Arm stuck in the door. Okay, sir. A U.S. senator just broke the hand of a Marine. Hand stuck. ได้ยินเสียงกระดูกหักใช่ไหมฮะอาจารย์โต้งอาจารย์โก้และมีการตะโกนบอกว่าสมาชิกวุฒิสภาเป็นคนหักแขนของอดีตนาวิกโยธินท่านนี้ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าอดีตนาวิกโยธินท่านนี้นะครับถูกตั้งข้อหานะฮะ6 กระทงนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ตำรวจที่ไปล็อกตัวเขาพยายามที่ดึงเขาออกมา เพราะว่าก่อความวุ่นวายเขาบอกงั้นนะครับ แต่มีเข้าใจว่าคนนี้เป็นเซเนตใช่ไหมฮะเซเนเตอร์ก็คือสมาชิกวุฒิสภาเข้าไปช่วยลากเขาออกไปด้วย อันนี้เป็นภาพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากนะฮะอาจารย์โก้มองเหตุการณ์นี้มันสะท้อนถึงความรู้สึกของอเมริกันยังไงบ้างฮะเนี่ย คือ สิ่งที่คลิปนี้ไม่ได้เห็นมันจะมีอีกวิดีโอหนึ่ง ครับ เป็นผู้หญิงเป็นคนถ่าย เขาก็จะถ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นนี้แหละฮะแล้วก็จะถ่ายเบนมาที่ห้องประชุมที่ทุกคนที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นคนประชาชนธรรมดาใช่ไหมครับ แต่นักการเมืองทุกคนเนี่ยนั่งหันหลังให้ทุกคนไม่ได้ดูไม่หันมาไม่อะไรทั้งนั้น และผู้หญิงคนนั้นก็จะตะโกนว่า shame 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 เหมือนในหนังเกม of Thrones น่าละอายใจมาก น่าละอายใจ นะฮะ ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจมันก่อนว่า นาวิกโยธินท่านนั้นไปทำอย่างนั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการทำคอนเทนต์ ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ แต่เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณไปตรงนั้นและพูดแบบนั้น คุณก็จะต้องโดนลากออกไป แต่ทีนี้สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือเซเนเตอร์เข้ามาร่วมวงแจมด้วย แต่ถ้าดูที่คลิปนะครับเราก็ต้องให้ความแฟร์ดูเหมือนเซเนเตอร์พยายามที่จะช่วยดึงแขนออกมา เขาไม่ได้พยายามที่จะทำร้ายร่างกาย แต่เนื่องจากภาพมันเป็นแบบนี้แล้ว เราก็เห็นประชาชนคนหนึ่งข้างหลังตะโกนออกมาเลยว่าเซเนเตอร์ทำร้ายร่างกาย อดีตนาวิกโยธิน และประโยคเนี้ยมันก็จะนำมาปั่นในโซเชียลมีเดียและมันก็จะเกิดภาพให้เห็นว่านี่ไง เห็นไหมอดีตทหารเสียสละเพื่อชาติมาประท้วง เพราะว่าต้องการที่จะปกป้องชีวิตของทหารอเมริกันยังโดนแบบนี้เลย มันก็จะเป็นคอมมูนิเคชันการสื่อสารอีกอันหนึ่ง ที่ฝ่ายที่ต่อต้านสงครามนั้นก็นำมาใช้ เพราะฉะนั้นณตอนนี้สงครามมันมี 2 มิติ ทุกสงครามมี 2 มิติ มิติที่ยิงใส่กัน และก็มิติของการสื่อสาร เพราะว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนส่วนใหญ่นั้น เข้าข้างคุณถึงจะสามารถทำสงครามต่อได้ หรือยุติสงครามได้ คุณผู้ชมครับ ข้อมูลเพิ่มเติมวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันนะฮะคนนี้นะครับที่เป็นคนที่ไปดึงแขนก็ให้ความเป็นธรรมนะฮะเหมือนจะช่วยดึงแขนออกมาจากที่ติดที่ประตูนะครับชื่อว่าทิมชีฮีนะครับก็มีการโพสต์บนโซเชียลมีเดียนะครับสุภาพบุรุษคนนี้มาที่รัฐสภาเพราะอยากได้การเผชิญหน้าและเขาได้มันผมหวังว่าเขาจะได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นโดยไม่ก่อความรุนแรงเพิ่มเติมนายทิมชีฮีเขียนไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์โต้งมองมูฟนี้ไงมันเป็นการสื่อสารแบบหนึ่งถูกต้องไหมฮะจากอดีตนาวิกโยธินท่านนี้ ครับ คือรู้อยู่แล้ว ครับคือ ว่าต้องเกิดเรื่อง ก็เหมือนที่อาจารย์โก้บอกครับว่าคนนักโยธินท่านเนี้ยเข้าไปที่นี่รู้อยู่แล้ว ว่าไปประกาศแบบนี้จะต้องมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปและอาจจะต้องเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดี แต่เขาต้องการทำเพื่อต้องการจะให้โลกรับรู้ ว่าการที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรยังไง ครับ ผมว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากกว่าในการที่จะสื่อสารออกไป แตกต่างกันก็คือว่าถ้าเกิดเขาไปตะโกนพูดตามท้องถนนเหมือนที่คนอเมริกันเดินขบวนประท้วงต่างๆพวกนี้ก็มองเป็นเรื่องปกติ แต่ปรากฏว่าการไปพูดในสถานที่ตรงนี้ไม่ปกติครับพี่ทินโดยเฉพาะเข้ามาแล้วจะต้องมีคนมีเจ้าที่มาขวางมาเอาตัวไป ก็เป็นไปตามที่เขาคิดไว้หลักสำคัญตรงนี้ครับ ไม่ว่าสังคมใดก็ตามเนี่ยนะครับ ผู้ชนะเนี่ยคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ง่ายๆเลยนะครับ โอเคสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ผู้ชนะคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ ใช่ครับโดยเฉพาะถึงแม้จะไม่สนใจว่า
ปัจจุบันโลกไปไกลมีการถ่ายภาพคลิปอะไรต่างๆแต่เราสิ่งเห็นในปรากฏการณ์ของคุณทรัมป์เนี่ยทำคือเช่น การไปจมเรือของอิหร่านเนี่ยมีเจตนาถ่ายภาพเล่ามาลงไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการสงครามจิตวิทยาด้วยข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยต่อตรงข้ามด้วย แต่เขาต้องการให้เห็นว่าเขาทำจริงไม่มีความเมตตาหรืออย่างกรณีเด็กๆเนี่ยเสียชีวิตในโรงเรียนที่อิหร่านเนี่ยก็ตามนะครับ ก็สะท้อนหลายๆอย่างว่าในเมื่อประเทศของคุณเองเนี่ยชูเรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนแต่ปรากฏว่าพอเวลาวันหนึ่งไปกระทำไม่ต้องพูดถึงสิ่งพวกนี้เลยก็แบบที่วกกลับมาครับว่าคนมีอำนาจนะครับคนชนะครับเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยกลุ่มไว้ด้วยอำนาจนะครับคุณผู้ชมครับสงครามครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ล่าสุดนะฮะสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.นะครับประเมินผลกระทบด้านเงินเฟ้อโดยในกรณีเลวร้ายที่สุดหากราคาน้ำมันแตะ$120ต่อบาร์เรลจะทำให้อาหารปรุงสุกปรุงสำเร็จอาหารจานเดียวข้าวราดแกงปรับราคาขึ้น 10%ครอบคลุมพื้นที่ครึ่งประเทศยกตัวอย่างนะฮะถ้าสมมุติคุณจ่ายอยู่ราคาข้าวราดแกง60 บาทขึ้น 10% นี่ก็เป็น66 บาทนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้สิ่งที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเราจะต้องรับมืออย่างไรและอีกประเด็นหนึ่งนะครับโตร์ปีโดที่ไปจมเรืออิหร่านที่อาจารย์โต้งพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นหมายความว่าสหรัฐเขาสามารถที่จะไปที่ไหนได้โดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อนถูกต้องไหมฮะมารู้อีกทีหนึ่งคือถล่มแล้วเรือโดนจมแล้วนั่นหมายความว่าเขาแฝงตัวไปทุกที่สหรัฐคุมโลกใบนี้แล้วใช่หรือไม่ไปฟังคำตอบครับในช่วงออนไลน์นะฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ในถกไม่เถียงพูดคุยกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะกลับเข้ามาสู่ช่วงออนไลน์ของรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์โต้งกับอาจารย์โก้นะฮะรบกวนทุกท่านช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยได้ไหมครับเราถามท่านว่าคุณคิดว่าการสู้รบของสหรัฐอิสราเอลและอิหร่านจะยืดเยื้อหรือไม่นะครับวันนี้พูดคุยกันหลายมิตินะครับหลายมิตินะรวมถึงมิติของทฤษฎีสมคบคิดด้วย conspiracy theory ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจผมอยู่เหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเอฟสตีนไฟล์มันรุนแรงถึงขั้นที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจว่าเบี่ยงเบนความสนใจของเอฟสตีนไฟล์ที่มันอยู่ในสหรัฐเนี่ยเบี่ยงเบนมาเลยเอาไปทำสงครามกับอิหร่านเลยไปถล่มเลยไปโทษนะครับผมขออนุญาตใช้คำไปสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนี่มันเรื่องใหญ่มากซึ่งมันก็เป็นแค่ทฤษฎีจริงเท็จเราไม่รู้แต่มีความเป็นไปได้ไหมทุกอย่างมันเป็นไปได้แหละถูกต้องไหมครับเราก็คงไม่ได้ตัดสินนะฮะแต่เราก็ต้องวิเคราะห์ในหลากหลายเลเยอร์นะฮะหลากหลายชั้นหน่อยนะครับว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรและมันจะนำไปสู่จุดจบอย่างไรผมว่าตรงนี้สำคัญแล้วจะจบเมื่อไหร่อันนี้น่าเป็นห่วงแต่อย่างที่เราได้เห็นแล้วนะครับตอนแรกมีข่าวว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสใช่ไหมฮะช่องแคบฮอร์มุสคือไม่ให้ทุกคนผ่านเลยปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการอัปเดตข่าวกันว่าโอเคไม่ให้ผ่านเฉพาะเรือสัญชาติอเมริกัน EU พันธมิตรของอเมริกันนะอิสราเอลไม่ให้ผ่านแต่เรือสัญชาติอื่นๆผ่านได้อันนี้มันก็ทำความสบายใจเพิ่มมากขึ้นนิดนึงแต่มันก็ยังไม่ได้สบายใจทั้งหมดนะฮะเพราะยังไงอุปทานมันไม่แมทช์กับอุปสงค์และ supply demand มันไม่แมทช์กันแล้วทำให้ทุกอย่างราคามันขึ้นนะฮะอย่างที่ผมเรียนไปคุณผู้ชมครับพูดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์นะครับคือทางด้านของสนค.ก็มีการคาดการณ์นะฮะเรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับหากสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าประเมินผลกระทบด้านเงินเฟ้อโดยในกรณีเลวร้ายสุดนะคุณผู้ชมฟังอันนี้มันปากท้องของชาวบ้านแล้วนะผมขออนุญาตกลับมาที่ปากท้องชาวบ้านเลวร้ายที่สุดหากราคาน้ำมันแตะ$120สหรัฐต่อบาร์เรลจะทำให้อาหารปรุงสำเร็จอาหารจานเดียวข้าวราดแกงปรับราคาขึ้น 10%
ครอบคลุมพื้นที่ครึ่งประเทศเลยนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปใช่ไหมสมมติข้าวแกง50 บาท 60 บาท หรือ100 บาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 10% เลยนะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์ผู้อำนวยการสนค.กันนิดเดียวครับ ในส่วนที่3 scenario นะครับก็คือถ้าสมมติราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้นที่120 US ดอลลาร์ต่อ barrel นะครับมีคาดการณ์ว่าอาจจะมากกว่า3นะครับแล้วก็ assumption อีกอันก็คือคาดการณ์อาหารสำเร็จรูปนะครับราคาเพิ่มขึ้น 10%นะครับแล้วก็มากกว่า 50% ของพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแล้วแน่นอนสินค้าที่มีผลกระทบมากนะครับเวลาน้ำมันขึ้นก็คืออาหารสำเร็จรูปนะครับที่มักจะขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะกดลงยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือขอนำเรียนหลักการในส่วนที่3 มุมของนักอาชญาวิทยาแน่นอนแหละถ้าผมถามว่าอาจารย์โต้งคิดว่าจะยืดเยื้อหรือไม่อย่างไร มันก็ต้องไปดูที่ตัวคนก่อน ว่าตัวคนจะทำให้ยืดเยื้อหรือเปล่า อาจารย์วิเคราะห์นิดนึงได้ไหมฮะว่าคิดว่ามันจะยืดเยื้อไหมครับครั้งนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตเป็นข้อมูลหนึ่งครับพี่ทินคือปรากฏว่ามีข้อมูลนะครับว่าหลานสาวคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขียนหนังสือเกี่ยวกับลุงของเขานะหลานสาวของโดนัลด์ทรัมป์เขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวโดนัลด์ทรัมป์เองใช่ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงหลานกันใช่ครับเขียนเรื่องชื่อว่าสั้นๆว่า too much and never enough ไปสามารถหาซื้ออ่านได้นะครับ too much มากเกินไปแต่ไม่เคยพอเขียนเกี่ยวกับเรื่องว่าผู้ชายที่อันตรายที่สุดเหมือนครอบครัวของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะสร้างผู้ชายที่อันตรายที่สุดต่อโลกใบนี้หลานสาวนะครับตอนแรกมีการคุยกันว่าไม่ควรจะมีการเผยแพร่ตีพิมพ์แต่ปรากฏสุดท้ายเนี่ยก็ไปตีพิมพ์จนได้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าแม้กระทั่งคนในครอบครัวเองอ่ะพี่ทีลองคิดดูนะครับว่ายังมองเลยว่าลุงเขาเนี่ยเป็นคนอันตรายที่สุดนะในการที่จะเป็นผู้นำแต่ผมก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะครับพี่ทินว่าแล้วทำไมคนสังคมอเมริกันเนี่ยคนส่วนใหญ่จึงเลือกเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแน่นอนก็ว่ากลับมาว่าสุดท้ายก็คือต้องยอมรับไงเมื่อเขาเป็นประชาธิปไตยแต่หนังสือเล่มนี้สะท้อนความเป็นตัวตนของเขาครับว่าตั้งแต่การอบรมเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆของคุณพ่อที่เลี้ยงดูประธานาธิบดีท่านมานะครับเติบโตขึ้นมานะคือสอนว่าต้องชนะเท่านั้นแพ้ไม่เป็นนะครับไม่สนใจวิธีการให้มาซึ่งชัยชนะอันนี้ไหมที่วกกลับมาที่พี่ทินถามว่าจะยืดเยื้อไหมผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วว่าจะทำยังไงเขาคงไม่ถึงขนาดว่าจะใช้สงครามนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าเขาต้องคิดว่าทำให้อิหร่านเนี่ยหมดสมรรถนะทางการทหารมากที่สุดเพื่อจะได้อย่างน้อยอเมริกันด้วยเนี่ยนะครับคนอเมริกันเองเนี่ยก็จะได้เข้าไปยึดพื้นที่ตรงนั้นในการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ประการสำคัญเขาประกาศแล้วว่าเขามีลิสต์ของผู้นำว่าจะเอาใครขึ้นมาเป็นผู้นำนั่นหมายความว่าเขาจะต้องเป็นการพูดคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ได้ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่เขากำลังพิจารณาอยู่แต่ถ้าเกิดถามว่าต้องการยืดเยื้อไหมผมว่าคนอเมริกาเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องการยืดเยื้อหรอกครับพี่ทินโดยเฉพาะถ้าเกิดมีฐานอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นผมว่าเขาจะเกิดกระแสตีกลับทันทีนะครับเหมือนคนตั้งคำถามครับว่าทำไมคุณไม่ส่งลูกคุณไปรบบ้างล่ะบารอนทรัมป์เขาบอกว่าสูงเกินไงสูงเกินอ่ะดูภาพเขาบอกสูงเกินไม่สามารถที่จะไปร่วมได้เพราะมันสูงเกินเขาสูง6 ฟุต 9 นิ้วอ่ะ200 กว่าเซนอ่ะเลยสูงเกินคนมีอำนาจจะพูดอะไรก็ได้งั้นนะถูกไหมฮะก็กฎหมายอำนาจอยู่ในมือของพี่ทินถูกไหมครับโอเคอาจารย์โต้งเสริมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมสิ่งที่อาจารย์โต้งพูดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับคือตอนนี้เขาบอกขายได้เกือบ1 ล้านเล่มเฉพาะจากยอดจองซื้อล่วงหน้านะฮะนี่ฮะหนังสือ Too Much and Never Enough ของ Mary Trump ซึ่งเป็นหลานสาวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะมียอดจองซื้ออาจารย์โก้ 950,000 เล่มยอดจองซื้อนะฮะเป็นสถิติที่สูงที่สุดของสำนักพิมพ์ Simon & Schuster นี่นะฮะขออนุญาตพอดี iPad หน้าจอของผมมันจะเปื้อนๆนิดนึงแต่ว่าโอเคนี่ให้เห็นเล่มนี้นี่คือหนังสือเล่มนี้แล้วครับน่าสนใจแล้วต้องไปหาซื้ออ่านดูนะครับเล่มนี้ครับลองดูจะได้เข้าใจอีกมุมหนึ่งแล้วกันมันจริงเท็จเราก็ไม่รู้นะใช่ไหมอาจารย์โก้ใช่ไหมมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถที่จะวิเคราะห์เพิ่มเติมได้คราวนี้ตัดภาพมาที่คำถามเดิมคำถามเดียวยืดเยื้อหรือไม่ยืดเยื้ออาจารย์โก้คิดว่ายังไงมันไม่มีคำตอบหรอกครับว่าจะยืดเยื้อหรือไม่ถ้าเราจะวิเคราะห์และเข้าใจเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าซีนาริโอมันมีอะไรบ้างเริ่มต้นที่ทรัมป์ไม่ต้องการให้ยืดเยื้อแน่นอนอยู่แล้วเขาไม่ต้องการยืดเยื้อ regime change ยุทธศาสตร์ของมันก็คือคุณโจมตีอย่างหนักและคุณหวังว่าหรือคุณพยายามที่จะกระตุ้นให้ประชาชนในประเทศนั้นลุกฮือขึ้นมาและกองทัพก็แบ่งแยกไปและก็จะสามารถที่จะล้มการปกครองอันนั้นได้นั่นคือหลักสูตรของ regime change ซึ่ง
จะต้องเกิดขึ้นเร็ววัน แต่ทีนี้มันยังไม่เกิดขึ้น และถ้าดูข่าวนะครับ CNN รายงานเองว่า CIA เนี่ยพยายามที่จะเข้าไปปลุกระดม พยายามที่จะเข้าไปปลุกระดมกองกำลังชนกลุ่มน้อยของเคิร์ดเพื่อที่จะให้ลุกฮือขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ลุกขึ้นมา เนื่องจากข้างในไม่ลุกขึ้นมาคราวนี้ยากแล้ว และก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าทรัมป์จะต้องส่งกองกำลังทัพบกเข้าไปหรือไม่ อันนี้แหละอาจารย์ อันนี้แหละ เชิญต่อน่าสนใจ จะส่งเข้าไปนี่ดีดนิ้วส่งเข้าไปไม่ได้นะครับอำนาจอยู่ที่สภาต้องอนุมัติ สมมุติว่าอนุมัติส่งเข้าไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น อย่างที่อาจารย์โต้งได้พูดนะครับ จิตวิทยาคนอเมริกัน หรือไม่ว่าคนในสังคมชาติใดบนโลกใบนี้ ถ้าเห็นโลงศพบรรทุกกลับมา มีธงชาติคลุมศพแรกอาจจะรับได้ศพที่10อาจจะรับได้ แต่ถ้าหลายสิบหลายร้อยหลายพันจะรับได้ไหม นี่คือบทเรียนของอเมริกาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ซึ่งเวียดนามรบไม่ชนะสักสมรภูมิ แต่รบชนะทางการเมืองทำให้เจ็บจนกระทั่งอเมริกานั้นถอย นั่นก็คือยุทธศาสตร์ของอิหร่านเหมือนกันทำให้เจ็บจนกระทั่งถอยทรัมป์อาจจะบอมศักยภาพของอิหร่านเละหมด แต่ก็ไม่ชนะจะชนะได้ก็ต่อเมื่อคุณสามารถเข้าไปยึดและบังคับให้เขาทำตาม แต่นี่เข้าไปยึดมันก็ยากอีกเพราะว่าอิหร่านไม่ใช่อิรักพื้นที่ราบ คุณแสดงศักยภาพรถถังปุ้มเข้าไปทีเดียวชนราบเป็นหน้ากลองหมดอิหร่านมีแต่หุบเขามีแต่วาลลี่คุณจะเอารถถังเล่นเข้าไปดื้อๆไม่ได้ ดีไม่ดีคุณไปติดอยู่ในกับดักวาลลี่โดนเขาล้อมยิงเองและซัพพลายไลน์ของคุณก็ไม่ secure เพราะว่าอิหร่านยังไงก็สามารถที่จะยิงกอล์ฟสเตทได้ทุกประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดขึ้น ไม่ได้หมายความว่าถ้าจะทำแล้วไม่ชนะ แต่หมายความว่ามันยืดเยื้อมันยาวและมันก็จะเจ็บอิหร่านเพียงแค่ทำให้อเมริกานั้นเจ็บเกินไปที่จะทำต่อก็จึงจะต้องยกธงขาวและสังเกตไม่ต้องกลับไปที่เวียดนามก็ได้อัฟกานิสถานตอนนี้ใครเป็นรัฐบาลตาลิบันใช่ไหมฮะมันยืดเยื้อยาวจนกระทั่งกูไม่ไหวแล้วกูถอยดีกว่าใช่ไหมครับอิรักตอนนี้กว่าจะได้รัฐบาลชาวเคิร์ดมาจะต้องพังพินาศเสียชีวิตไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ทุกคนก็มีบทเรียนแต่อัฟกานิสถานไม่ใช่ยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถูกไหมไม่ใช่ยุคโดนัลด์ทรัมป์ครับแต่ว่าอันนี้คือยุคโดนัลด์ทรัมป์นะอาจารย์โก้ถูกต้องแล้วผมขออนุญาตหยิบคำพูดของอาจารย์โต้งพูดว่าคือต้องชนะอย่างเดียวถูกปลูกฝังว่าเป็นอย่างนั้นต้องชนะอย่างเดียวนั่นหมายความว่า mindset ของเขากูต้องชนะอย่างเดียวถ้าเป็น mindset แบบนี้นั่นหมายความว่าเขาจะสู้จนสุดริมทิ่มประตูว่าชนะอย่างเดียวเราอย่าลืมว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่เผด็จการอ๋อเหรอไม่ใช่เผด็จการเขาจะใช้เขาอยากจะเป็นเผด็จการเขาทำตัวเป็นเผด็จการแต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณมีสภาคองเกรสคุณมีสภาเซเนตคุณมีสื่อคอยเช็คคุณมีประชาชนคอยเช็คมันไม่ง่ายขนาดนั้นที่จะดีดนิ้วและจะทำตามที่ฉันต้องการทุกอย่างโอเคงั้นผมขออันนี้อาจารย์ต้องเมื่อกี้จะเสริมอะไรนะขออนุญาตเสริมอาจารย์โก้หนึ่งครับว่าผมว่ายุทธวิธีที่เขาใช้นะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตีให้น่วมแล้วขู่ให้กลัวแล้วให้เจรจาคือตีให้หนักตีให้น่วมแล้วขู่ด้วยถ้ามึงกลัวสุดท้ายเจรจาพอเจรจาปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เสียหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เหมือนที่เราคุยกันก่อนเริ่มรายการครับพี่ทินว่าเขาเริ่มบอกมาแล้วว่าอิหร่านขอเจรจาจิตวิทยาไหมครับอิหร่านรีบมาปฏิเสธว่าไม่เคยเจรจาอิหร่านบอกใครจะไปบอกตอนเจรจาไม่ได้พูดไงครับอ๋อแต่จะเป็นลักษณะแบบนี้วิธีการที่เขาใช้ตลอดมาเรื่องการทำงานของเขาการลงการเมืองของเขานะครับมันก็น่าคิดเหมือนกันนะเขาก็ต้องขายเรื่องนี้แหละครับให้ประชาชนของเขายังซัพพอร์ตอยู่ให้หลายๆคนยังซัพพอร์ตอยู่ก็ต้องขายไปเรื่อยๆแต่ความเป็นจริงคืออะไรนี่อีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาเป็นคนที่แพ้ไม่ได้นะครับผมอาจารย์โก้ด้วยความเคารพนะคือถ้าแพ้ไม่ได้นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องหาทางลงแบบที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาแพ้ในสายตาโดยเฉพาะในสายตาของคนที่ซัพพอร์ตเขาถูกต้องไหมทางลงไม่ยากครับสังหารผู้นำแล้วทำลายศักยภาพทางด้านนิวเคลียร์แล้วกลับบ้านได้ทุกเมื่อและคนที่เป็นสาวกที่เป็นด้อม
หรือเป็นนางแบบเวอร์ชันของเขาพูดอะไรก็เชื่ออพูดอะไรก็ทำตาม แต่ณตอนนี้ในสมองของทรัมป์เขายังมองว่าเขาสามารถทำให้ได้มากกว่านี้ มันยังไม่ถึงเวลาสำหรับเขาที่จะบอกว่าพอแล้ว จริงๆบอกว่าพอแล้วตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าทำลายศักยภาพพวก facility ทำนิวเคลียร์ไปเกือบ 100% แล้ว บอมสักขนาดนั้นแล้ว แต่อีโก้อย่างเขา มันต้องมากกว่านี้ บ้าอำนาจอย่างเขายังไม่ยอมจะต้องพยายามเสี่ยงขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวดูซะว่าฉันสามารถที่จะทำได้เยอะขนาดไหน และเอามาได้เยอะขนาดไหน ดันไปให้สุดเพดาน ให้สุดเพดาน ถ้าไม่สุดเพดานไม่ใช่ทรัมป์ แสดงว่าตอนนี้ยังไม่สุด เขาคิดว่ายังไม่สุด สำหรับทรัมป์มันยังไม่สุด สุดไม่สุดอย่างไรคุณผู้ชมครับ ตอนนี้มีรายงานข่าวออกมาว่าทางด้านของอิหร่านนะครับมีคนเสียชีวิตกว่า 1,200 ศพแล้วนะฮะนี่คือที่อิหร่านนะครับ ส่วนของสหรัฐอเมริกาเองมีผู้เสียชีวิตถ้าตัวเลขล่าสุดผมไม่ผิดเนี่ยคือประมาณ6 คนอิสราเอลเองก็มีผู้เสียชีวิตนะครับรู้สึกจะประมาณ11 หรือ 12 ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม1,200 คน ซึ่งผมเชื่อว่าส่วนมากในนั้นน่ะเป็นประชาชน ครับ คนธรรมดาที่อาจจะไม่รู้อิโหนอิเหน่คือเอาแหละระบบการปกครองแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองยังไงว่าอิหร่านเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเป็นประชาชนคนธรรมดาที่แน่ๆอย่างน้อยๆในนั้นน่ะ150-160 คนน่ะคือเป็นนักเรียนผู้หญิง ครับ ที่เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้อาจารย์ตุ้งแล้วตัวเลขนี้มันจะขึ้นไปอีกมากขนาดไหน และสุดของโดนัลด์ทรัมป์ที่เราคุยกันคือจะสุดไปถึงที่ไหน จนทำให้ผมคิดไปถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการยิงโตร์ปิโดจากเรือดำน้ำแล้วไปจมเรือของอิหร่าน ซึ่งตามข่าวเขาอ้างว่าไปฝึกถูกต้องไหมฮะไปฝึกที่ศรีลังกาใช่ไหมฮะที่ร่วมกันแล้วก็ใช้ชื่อฝึกที่บอกว่ามารวมตัวกันใช่ไหมฮะแล้วก็มีหลายๆประเทศรวมถึงสหรัฐก็ไปร่วมฝึกครั้งนี้ด้วยนะฮะตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับและนี่เป็นภาพที่เขาตั้งใจปล่อยออกมาจาก Periscope ก็คือเป็นกล้องจากเรือดำน้ำเนี่ยให้เห็นเลยว่าเขาถล่มเรือลำนี้แล้วก็มีทหารในนี้เนี่ยจริงๆคือประมาณสัก130 คนถ้าตัวเลขถ้าผมจำไม่ผิด130 คนแต่ว่าเสียชีวิตนี่คือประมาณที่ยืนยันแล้วนะฮะประมาณ86 รายและยังมีผู้สูญหายอีกนะครับคุณผู้ชมโดยที่ไม่มีสัญญาณบอกล่วงหน้ามาก่อนเลยกำลังเดินทางกลับจากพิธีสวนสนามเอาละมันก็มีบางคนก็วิเคราะห์ไปว่าอ๋อก็เขากำลังจะกลับไปปฏิบัติการไงคือกลับออกมาแล้วใช่ไหมต่อให้ไม่มีอาวุธเขาบอกไม่มีอาวุธเนาะเพราะมันไปร่วมพิธีสวนสนามเนาะไม่มีอาวุธก็ตามใช่ไหมฮะแต่เขากำลังจะกลับไปก็อาจจะเป็นภัยคุกคามได้สำหรับสหรัฐเองเขาอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ละท่านที่จะมองในมุมนี้นะครับแต่ที่ผมอยากจะตั้งประเด็นตรงนี้นะเลยเรียนถามอาจารย์ทั้งสองท่านก็คือว่าสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะปฏิบัติการแบบนี้โดยที่ไม่มีสัญญาณล่วงหน้าบอกมาก่อนนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาสามารถที่จะแทรกซึมไปบนโลกใบนี้กับเรือดำน้ำที่ไม่มีใครรู้เลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆปุ้มโจมตีเลยนั่นหมายความว่าสหรัฐสามารถควบคุมโลกใบนี้ได้แล้วใช่หรือไม่อันนี้ผมตั้งเป็นคำถามนะฮะแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับผมเถียงนิดนึงใช้คำว่าแทรกซึมไม่ได้ไม่ได้แทรกซึมมันชัดเจนโอเคชัดเจนขอบคุณอาจารย์โอเคคือถ้าเรามองโลกเป็นกระดานหมากรุกใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าอริของอเมริกานั้นโดนวางหมากเตรียมรุกพิฆาตไว้หมดแล้วสังเกตนี่นะครับอิหร่านห้อมล้อมประเทศที่ห้อมล้อมเพื่อนบ้านนั้นเต็มไปด้วยฐานทัพอเมริกากอล์ฟสเตทมีฐานทัพอเมริกาทุกประเทศเหนือขึ้นไปตุรกีฐานทัพตุรกีนั้นฐานอเมริกาก็ใช้สอยลงมาที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไซปรัสมีฐานทัพอังกฤษแต่ทัพอเมริกันก็สามารถใช้สอยยาวขึ้นไปอีกในยุโรปรัสเซียก็ถูกล้อมโดยเนโตหมดข้ามทวีปมาที่เอเชียตะวันออกกลางจีนก็โดนห้อมล้อมเริ่มต้นจากเกาหลีใต้ซึ่งก็มีฐานทัพอเมริกาญี่ปุ่นก็มีฐานทัพอเมริกาไต้หวันไม่มีฐานทัพอเมริกาแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าถ้าจีนบุกมาเมื่อไหร่ทัพอเมริกาทั้งจาก
เกาหลีใต้และญี่ปุ่นก็จะกระโดดมา ยาวลงมาอีกนะครับจีนอาจจะสามารถใช้ทัพเรือเรียมของกัมพูชาได้แต่อเมริกาก็สามารถใช้ทัพเรือสัตหีบของเราได้ยาวลงมาอีกฐานทัพแชงจีฐานทัพเรือของสิงคโปร์ทัพเรืออเมริกาก็ตั้งอยู่ถาวรยาวลงมาอีกฟิลิปปินส์ก็มีทัพอเมริกาฐานทัพออสเตรเลียก็มีฐานทัพอเมริกาเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณส่องมาจากโลกดาวอังคารยืนมองกับพี่เต้ถ้าเขาได้ไป ยืนมองลงมาคุณก็จะเห็นได้ว่าอเมริกาวางหมากไว้หมดแล้วและนี่คือความหมายของเกณฑ์ของการเป็นมหาอำนาจระดับโลกเพราะฉะนั้นเขาจะยิงใครเมื่อไหร่ตรงไหนไม่ต้องแปลกใจเขามีศักยภาพท้องทะเลเองแปซิฟิกฟลีทของ US ก็คุม Mediterranean Fleet ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมันวางล็อกไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่เท่านั้นเองมองอีกมิติหนึ่งที่อาจารย์ก็พูดนะครับก็ทำให้ผมนึกถึงรัสเซียกับจีนด้วยครับที่ไปถล่มอย่างเงี้ยแล้วใกล้ๆด้วยนะจริงๆห่างจากประเทศไทยไม่ได้มากเท่าไหร่ไม่กี่ร้อยกิโลนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็แถวนี้แหละมันก็ทำให้เห็นว่านี่เป็นการโชว์ศักยภาพหรือเปล่าอาจารย์ต้องมองคือถ้ามองอีกมิติหนึ่งนะมองมิติเรื่องของนักอาชญาวิทยามองว่าเฮ้ยถล่มปึ้งตรงนี้ใช้โอกาสยิงโป้งจีนกับรัสเซียหนาวเลยนะก็ผมโชว์ศักยภาพหรือเปล่าเชือดไก่ให้ลิงดูอะไรประมาณนี้เราเขาสามารถนะก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับพี่ทินแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าจีนเองก็พึ่งพาน้ำมันจากอิหร่านเยอะพอสมควรผมว่ามีคำถามสำคัญตรงนี้ครับพี่ทินว่าตกลงอเมริกาเนี่ยเป็นตำรวจโลกหรือเป็นอันธพาลของโลกเราจะตอบได้ก็ในเมื่อของผู้นำในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ขึ้นมาอย่างเราดูประธานาธิบดีก่อนหน้านี้หลายท่านนะครับอย่างเช่นคุณโอบามาเนี่ยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งถูกไหมครับแต่ขณะที่คุณทรัมป์ก็เป็นอีกแนวหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะมาขึ้นมาเป็นผู้นำแต่แน่นอนครับเราต้องยอมรับว่าข้อมูลทางการทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีอยู่ทุกประเทศทั่วโลกแล้วข้อมูลการข่าวยกตัวอย่างเช่นเขาสามารถจะส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ยไปจับผู้นำเวเนซุเอลาได้เลยอันนี้เป็นการสะท้อนเห็นว่าหรือส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ยไปทำลายขณะที่ผู้นำอิหร่านกำลังประชุมมันอยู่สะท้อนเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถจะปฏิบัติการแบบนี้ได้แต่ในมุมหนึ่งคือไหนคุณบอกว่าคุณเป็นประเทศที่เคารพในสิทธิมนุษยชนไงแต่ขณะที่เขาสามารถจะทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ผมว่าก็เลยวกกลับมาว่าตกลงเขาเป็นตำรวจโลกหรือเป็นอันธพาลของโลกครับพี่ทินนะขอเสริมตรงนี้ได้ไหมครับอาจารย์โต้พูดประเด็นได้ดีมากคือผมเห็นที่สังคมทะเลาะกันไม่ใช่แค่ในสังคมไทยนะครับทั่วโลกพอมีใครวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทรัมป์กับสงครามอันนี้ก็จะมีคนในกลุ่มหนึ่งมาบอกว่าอ้าวคุณเข้าข้างรัฐอิสลามของอิหร่านเหรอคุณไม่รู้เหรอว่าเขาทำอะไรไว้บ้างอันนี้มันเป็นอาร์กิวเมนต์ที่ผิดมากเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ต้องบอกนะครับคือรีจิมของอิหร่านเป็นยังไงทำอะไรไม่มีใครเขาคาดหวังอะไรหรอกแต่อเมริกาคุณแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นอะไรคุณแต่งตั้งตัวเองว่าเป็น leader of the free world ผู้นำของโลกเสรีคุณแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นแชมเปี้ยนของ human rights สิทธิมนุษยชนคุณสถาปนาตัวเองว่าคุณเป็นโมเดลของประชาธิปไตย democracy แต่คุณปฏิบัติตนเช็คเช่นอันธพาลนักเลงและบูลลี่นี่คือสิ่งที่โลกและประชาชนของเขาเองเพ่งเล็งและวิจารณ์เชกเช่นเดียวกันกับท่านนี้คุณผู้ชมครับขอเสริมไปต่อเลยนะครับก็คือคาลาฟอาเมดเอลฮับตูชื่อนี้คุณผู้ชมครับอาจจะไม่เคยได้ยินไม่ค่อยได้ยินแต่ผมเชื่อว่าชาวอาหรับเองจะรู้จักท่านนี้ดีเพราะว่าเป็นมหาเศรษฐีชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ท่านนี้เลยนะครับและท่านเป็นอดีตนักการทูตท่านเขียนจดหมายเปิดผนึกเลยนะเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเขียนว่ายาวมากแล้วเขียนในภาษาอาหรับิกนะครับแล้วก็มีการแปลออกมาแล้วก็หัวใจสำคัญคือการตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาและรุนแรงต่อการปฏิบัติการโจมตีอิหร่านร่วมกับอิสราเอลทางด้านของอัลฮับตูท่านนี้นะฮะก็ส่งจดหมายปิดผนึกถึงผู้นำของสหรัฐแล้วบอกว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ได้วัดจากการตัดสินใจทำสงครามแต่จากปัญญาความเคารพผู้อื่นและความพยายามผลักดันสันติภาพและยังมีเขียนแล้วผมไปอ่านนะครับอ่านคำแปลนะครับเขียนข้อความอีกยาวเลยนะครับแต่หนึ่งในประเด็นที่เขียนแล้วน่าสนใจคือคุณเคยได้ยิน Board of Peace ไหมครับ
ช่ไหมฮะอาจารย์ก็ Board of Peace นะอาจารย์โต้ง Board of Peace คืออะไรฮะเอาแปลเป็นภาษาไทยตรงๆง่ายๆก็คือคณะกรรมการสันติภาพที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนริเริ่มนะครับและประชุมเมื่อล่าสุดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองมั้งฮะ ครับใช่ ไม่นานมานี้เองนะครับโดยมีสมาชิกเนี่ยเขามีเชิญสมาชิกเข้าไปเนี่ยหลายประเทศนะครับและการที่จะเข้าไปร่วมในบอร์ดเนี่ยนะครับในคณะกรรมการนี่นะครับเขาบอกว่าจะต้องเอาเงินเข้าไปอยู่ในกองทุนเนี่ย1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะที่เป็นข่าวโด่งดังเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ย30,000 กว่าล้านอ่ะเข้าไปร่วมจ่ายเงินเข้าไปในกองทุนเพื่อที่จะอยู่ในบอร์ดเนี่ยคณะกรรมการแห่งสันติภาพโดยวัตถุประสงค์หลักของบอร์ดอันนี้คืออะไรฮะสร้างเสถียรภาพสันติภาพเพราะมันชื่อมันบอกอยู่แล้ว Board of Peace Peace ก็คือสันติภาพใช่ไหมครับท่านแอลฮับทูก็เลยถามไงครับว่าไอ้บอร์ดที่คุณตั้งมาเนี่ยที่คุณเป็นคนริเริ่มอ่ะแล้วนี่เหรอคุณน่ะกำลังสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศพันธมิตรที่อยู่ในตะวันออกกลางด้วยกันแล้วมีการตั้งคำถามว่าแล้วไอ้เงินที่เข้าไปอยู่ในกองทุนเนี่ยประเทศละ1,000 ล้านเหรียญสหรัฐคือประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเงินไปไหนเงินไปทำอะไรเป็นการส่งจดหมายฉบับนี้ที่รุนแรงมากจากมหาเศรษฐีท่านนี้ซึ่งชาวอาหรับเองนะครับก็บอกว่าถ้าท่านนี้ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยโอ้มันสั่นสะเทือนเหมือนกันนะแค่โพสต์ X นี้ของท่านนะครับวิวประมาณ10 กว่าล้านวิวนะเนี่ยโพสต์ประมาณ2 วันก่อนก็เลยเกิดคำถามครับทรัมป์สนใจไหม อาจารย์ต้องคิดว่าเขาจะสนใจไหมเขียนแบบเนี้ยประนามถามแล้วรู้สึกเขาก็เคยเป็น business partner ด้วยกันด้วยนะผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับแอลฮับตูท่านนี้คือผมว่าถ้าเกิดโดยเนเจอร์ของทรัมป์เนี่ยนะเขาไม่สนใจหรอกครับคือเขาอาจจะฟังบ้างแต่เขาก็ด้วยความที่ใจเขาต้องการจะทำแบบเนี้ยลักษณะคาแรคเตอร์เขาเป็นอย่างนั้นขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงผมว่าจริงๆแล้วสันติภาพเนี่ยไม่ได้เกิดจากการมีคณะกรรมการนะครับพี่ทินเกิดจากการทำของเขาเนี่ยแหละผู้นำถ้าคุณทำเนี่ยโดยการที่มีการเคารพในสิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีคณะกรรมการเลยนะครับแต่ประเด็นคือคำถามคือแล้วทำไมเหมือนที่บอกเขาตั้งขึ้นมาแต่คุณเองละที่เป็นคนละเมิดและขณะเดียวกันอเมริกาเองเป็นคนเรียกร้องนี่ครับว่าต้องเคารพในเรื่องของความเห็นต่างประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ไม่มีเลยก็ลุยมันทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายอ้างเรื่องความชอบธรรมนะครับผมว่านี่เป็นกรณีศึกษาสำหรับประเทศเราแล้วกันว่าต่อไปเด็กเนี่ยที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องการผู้นำแบบไหนบ้างล่ะครับพี่ทินผู้นำที่มีคุณธรรมที่มีความเมตตามีความเมตตามีคุณธรรมแล้วก็มีคนที่เคารพในความเห็นต่างส่วนจะท่านผู้ชมบอกว่าคุณทำจะเป็นแบบนี้หรือไม่ผมว่าแล้วแต่คนจะตัดสินแล้วครับแล้วแต่ละท่านแล้วครับแต่อาจารย์โก้พูดในรายการในช่วงของทีวีก็บอกว่าจริงๆผู้นำเขาก็ไม่ได้มาเอาวางเรื่องคุณธรรมวางเรื่องความเมตตาไว้ก่อนผลประโยชน์เป็นหลักก่อนมักจะเป็นอย่างนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับเรามองว่าเราต้องการผู้นำแบบไหนถ้าผู้นำที่แบบแนวแบบนี้แข็งก้าวร้าวดุดันบ้าระห่ำก็ได้ประมาณนี้ครับแต่กำลังจะพูดถึงว่าถ้าเราประเทศเราเองจะขับเคลื่อนหรือว่าจะสร้างเด็กเยาวชนขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยเราควรจะต้องมีแบบไหนแล้วเพราะเรารู้พอทราบแบ็กกราวด์ของคุณทำอยู่แล้วถูกไหมครับแพ้ไม่เป็นนะครับอาจารย์ก็คิดยังไงครับว่าการที่นายคาลัฟอักเมดแอลฮับตูเขียนอย่างนี้ถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยคือโดนัลด์ทรัมป์ตัวเขาเองไม่ฟังหรอกแต่โดนัลด์ทรัมป์ถ้านานไปเรื่อยๆสถานการณ์อาจจะบังคับให้ฟังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากลุ่มประเทศกอล์ฟสเตทเนี่ยเงินที่เขาได้มาจากผลิตขายน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยมันคือเงินเพโตรดอลลาร์น้ำมันมันเป็นเงินที่ไปลงทุนไปแบกตลาดหุ้นของอเมริกาเซกเตอร์เทคโนโลยีของอเมริกาไม่ว่าจะเป็น AI เป็น Cloud Center เป็น Data Center อะไรก็แล้วแต่ถ้าสงครามมันยืดเยื้อถ้าอิหร่านสามารถที่จะทำลายโรงงานผลิตน้ำมันโรงงานผลิตแก๊สได้ซึ่งที่บาห์เรนก็โดนไปแล้วโรงงานหนึ่งนะฮะเขาก็จะไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ Strait of Hormuz นะครับโดนบล็อกเองก็ขายของไม่ได้ถ้าขายไม่ได้ทำเงินไม่ได้ก็ไม่มีเพโตรดอลลาร์มาลงทุนมาแบกตลาดหุ้นและก็เซกเตอร์เทคโนโลยีของอเมริกาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเศรษฐกิจก็จะพังนี่คือยุทธศาสตร์ที่อิหร่านสามารถเอาชนะได้คือคุณรบยังไงคุณก็ไม่ชนะหรอกแต่ถ้าคุณสามารถทำให้มันปั่นป่วนในอเมริกาไม่ว่าทางด้านสังคมหรือทางด้านเศรษฐกิจทำให้มันพังได้เนี่ยท้ายสุดแล้วทรัมป์ก็จะโดนบังคับไปในตัวให้ยุติเองเพราะว่าเขาไม่ใช่เผด็จการเขาถูกเลือกตั้งมามันผันผวนได้ตลอด
นะครับนี่คือปัจจัยสำคัญในเกมสงครามหรือการเมืองอันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณบิลเลนแอร์คนที่พูดเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญ เพราะว่าเขาไม่พูดหรอกถ้ากระเป๋าตังค์ของเขาไม่โดนมันโดนแล้วมันจะโดนหนักเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสงครามมันมีหลายมิติมากอันนี้ก็น่าวิเคราะห์ต่อนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพอดีทีมงานเขาทักผมมานิดนึงนะฮะบอกว่าที่เรือดำน้ำยิงโตปิโดแล้วไปถล่มเรือฟรีเกตเนี่ยที่บ่อยแถวศรีลังกาแล้วผมบอกว่าห่างจากประเทศไทยไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมพูดว่าไม่กี่ร้อยกิโลเมตรหรือว่า100 กิโลเมตรไม่กี่ร้อยไม่แน่ใจไปย้อนฟังดูนิดนึงเพราะถ้าสมมติบอกว่า100 กิโลเมตรเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันใกล้เกินไปคือมันไม่กี่ร้อยกิโลเมตรอาจจะประมาณสัก500-600-700เลยผมไม่แน่ใจมันเท่าไหร่อ่ะมีข้อมูลใช่ไหมทีมงานบอกว่าโอเคทีมงานหาข้อมูลเพิ่มเติมจากจุดที่เรืออิหร่านถูกตอร์ปิโดนะครับยิงแล้วก็จมเนี่ยนะครับห่างจากประเทศไทยเท่าไหร่ถ้านับจากอ่าวไทยวัดได้2แบบนะฮะระยะทางเส้นตรงหากวัดเป็นเส้นตรงตัดผ่านแผ่นดินภาคใต้ของไทยทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอลจนไปถึงศรีลังการะยะทางอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,400 กิโลเมตรระยะทางเดินเรือถ้าเดินเรือเนี่ยมันก็จะต้องอ้อมถูกต้องไหมฮะอ้อมแหลมมาลายูผ่านสิงคโปร์ลอดผ่านช่องแคบมัลลากาเข้าสู่ทะเลอันดามันแล้วก็ข้ามมหาสมุทรอินเดียจนถึงศรีลังกาเดินเรือประมาณ 2,300 ถึง 2,500 ไมล์ทะเลก็คิดเป็นประมาณสัก 4,000 กว่ากิโลเมตรนะครับอันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับหลายร้อยกิโลโอเคอันนี้ผมพลาดผมผิดพูดออกมาคือมันไม่ได้มันจริงๆมันไม่ได้ห่างไกลมากทีมงานทำถูกต้องแล้วช่วยกันแฟกเช็คถูกต้องฮะถูกต้องแฟกเช็ค จริงๆไอ้ประโยคนี้ที่ผมพูดมาเพราะว่าผมไปจำของที่อาจารย์จ๊ะเป็นคนพูดใช่อาจารย์จ๊ะเป็นคนพูดนะครับเราก็เลยหยิบมาก็คือพูดกันเป็นการเล่าออกสู่กันฟังขออภัยครับแก้ไขข้อมูล ไม่เป็นไรใช่ไหมเราพลาดเราก็ต้องทุกคนพลาดได้ถูกครับนี่คือมนุษย์ถูกครับพูดให้เห็นภาพนี่ทะเลาะกันเองเลยใช่ไหม ไม่ครับจริงๆถ้าไม่มีทีมงานผมทำรายการนี้ไม่ได้จริงๆทีมงานผมน่ารักที่สุดเลยผมเก่งทุกคนเลยจริงๆฮะทั้งเบื้องหลังทุกคนเลยทั้งช่างภาพทั้งคนที่อยู่ห้องคอนโทรลซึ่งเตรียมงานน้องๆทีมงานทุกท่านจริงๆฮะต้อง appreciate ใช่ไหมฮะเราเป็นแค่ตัวแทนข้างหน้าใช่ไหมอาจารย์ต้องผมพูดเสมอเราเป็นแค่ตัวแทนที่สะท้อนถึงการทำงานของทีมงานข้างหลังแล้วยิ่งผมทำได้ดีเท่าไหร่นั่นหมายความว่าข้างหลังผมแข็งแรงมากที่จะให้ผมทำสิ่งที่คุณพูดมานี้คุณจะไม่มีวันได้ยินโดนัลด์ทรัมป์พูดจบไหมมันอย่างนั้นเลยใช่ไหมโอเคครับเข้าใจครับอาจารย์ตุ้งแบ็กอัพผมได้ อย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าติดตามรายการนะติดตามรายการผมไม่เถียง5 ปีเนี่ยจะรู้ตลอดระยะเวลา5 ปีผมพูดสำนี้เสมออยู่แล้วว่าทีมงานของผมฮะผมพูดว่าไม่กี่ร้อยโอเคขอบคุณที่แก้ผมนะครับผมมาดูนิดหนึ่งฮะ10 ล้านวิวจริงๆมัน10 กว่าล้านวิวแล้วนะ 10.5 นะสำหรับที่เป็นX ของท่านEl Habtu นี่คือ Official ของเขาเขียนเป็นภาษาอาหรับิกนะฮะนี่ครับที่เขาเขียนถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะฮะเพราะเขาแท็กเลยเขาแท็กนี่ฮะ at President of the United States ใช่ไหมฮะแล้วก็ at real Donald Trump ซึ่งเป็น account ของ Donald Trump อยู่แล้วเนี่ยประมาณ10 จุดกว่า 10.5 ล้านวิวเนี่ยฮะนี่ตรงนี้นี่นะครับรุนแรงส่งตรงแต่ถามว่าทรัมป์สนใจหรือไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมขออนุญาตพาอาจารย์ทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมไปต่อข้างหน้ากับผมครับโอเคมีคลิปหนึ่งที่อาจารย์โก้บอกว่าคลิปนาวิกโยธินที่แขนหักใช่ไหมครับมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายไปแล้วจะไปเห็นผู้ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาต่างๆนั่งหันหลังหมายถึงว่าเขานั่นหันหน้าไปทางเวทีแหละแต่เขาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นข้างหลังแล้วเขาไม่หันมาดูเลย no สน no care no สน no care พอดีเราได้คลิปนี้มาแล้วลองเปิดดูครับ Stand up for America No one wants to fight for Israel His head Oh my God Oh my God Sir, thank you for your service. The senator broke his hand. The senator broke his hand. Kamenon, help him, please. Help him. Senator Kamenon. He's a Marine. Somebody come help him. Control your Senate committee. Look at you guys. You're robots. A U.S. senator. You won't even look back. Look
at you guys. You're like robots. Oh my God, what is happening? Look at you guys ก็ดูพวกคุณสิ แม้กระทั่งหันมามองก็ยังไม่หันมามองเลยอ่ะเนี่ยฮะ นี่ยังไปไม่ถึงตอนพูดเชม มีเชมคือ เหมือน น่าละอายใจ เกม น่าละอายใจ ครับ นี่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือเป็นฝั่งเนี่ยเขาจะกั้นใช่ไหมฝั่งของทางด้านของสมาชิกต่างๆ ที่มาประชุมอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับไม่มีใครหันกลับมามองเลยทั้งที่เหตุการณ์ความวุ่นวายเสียงกระดูกหักชัดเจนอาจารย์โต้งเคราะห์ ดังครับ ดังมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ก็เป็นภาพนี้คุณผู้ชมครับโอ้โทษนะมันแค่ดูยังเจ็บแทนเลยนะฮะโอเคครับจากเรื่องนี้ขออนุญาตไปต่ออย่างที่ผมบอกไปว่าผมขอพาอาจารย์ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมนะครับเดินข้างหน้าไปกับผมครับเอาละเรื่องของสถานการณ์อิหร่านนะกับสหรัฐกับอิสราเอลมันยังดูท่าทีว่าไม่รู้จะจบลงแบบไหนแล้วจะยืดเยื้อขนาดไหนอันนี้ต้องรอติดตามนะครับแต่เรื่องนี้มันยังไม่ไปถึงไหนยังไม่จบถึงไหนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดถึงคิวบาไปคิวบาแล้วด่านแรกเวเนซุเอลาใช่ไหมฮะจัดการเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะมาดูโรอยู่หมัดต่อมาไปถล่มอิหร่านและไม่ทันไรนี่พูดถึงคิวบาแล้วอาจารย์เนี่ยคนนี้ยังไงเนี่ยอันนี้จะเป็นการเบี่ยงเบนกรณีที่เกิดขึ้นกับอิหร่านโดยเบี่ยงเบนไปคิวบาหรือเปล่าอาจารย์โต้งมองยังไงฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้ครับก็เป็นในมุมหนึ่งว่าเขาก็พยายามจะให้เบี่ยงความสนใจไปที่คิวบาแล้วนะครับเราก็ต้องการเป็นการส่งสัญญาณด้วยว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้และเขาจะทำในสิ่งที่เขาเคยบอกไว้นะครับซึ่งเขาเคยเกรินไว้อยู่แล้วว่าเหมือนจะมาจัดระเบียบเช่นเรื่องอาวุธนิวเคลียร์จัดระเบียบเรื่องผู้นำอะไรทำไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ก็คงภาวนาว่าอย่ามาไทยแล้วกันนะคงไม่ต้องเอ่ยชื่อประเทศไทยเพราะเราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับเราเป็นพันธมิตรกับทุกคนครับยกเว้นตอนนี้กัมพูชาครับนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามนะกัมพูชานี่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะฮะเราพูดว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ในมูฟนี้ที่จะไปคิวบาอาจารย์โก้มองอย่างไงต้องเข้าใจบริบทมันก่อนมาโกรูบิโอเป็นคนอะไรเป็นเชื้อสายคิวบาคิวบันอเมริกันทรัมป์ชนะเลือกตั้งหลากหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหลักอันหนึ่งก็คือชนะที่ฟลอริดาสวิงสเตทซึ่งฟลอริดาคนโหวตเตอร์ที่เป็นคิวบันอเมริกันจำไม่ได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแต่เยอะมากเอางี้แล้วกันเขาชนะเพราะว่าโหวตเตอร์คิวบันอเมริกันซึ่งในฟลอริดาเองโหวตเตอร์คิวบันอเมริกันโหวตให้ทรัมป์มากกว่าผู้ชายผิวสีขาวซะอีกทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรทรัมป์แคมเปญมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าจะปลดแอกคิวบาจะเอาคิวบามาเพราะฉะนั้นคิวบานี่อยู่ในกระดานหมากรุกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับการเบี่ยงความสนใจมาตรงคิวบาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแค่เบี่ยงเฉยๆมันเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาอาจจะพร้อมแล้วที่จะจัดการกับคิวบาเพราะอะไรครับเพราะว่า Western Hemisphere เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอยู่ในครอบครองของอเมริกาซูเปอร์พาวเวอร์ปกป้องแต่เพียงผู้เดียวกำแพงทวีปอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาล่างนี่คือซีกโลกตะวันตกซีกโลกตะวันตกใช่ไหมครับมันมีแค่คิวบาที่ไปอยู่กับโซเวียตยูเนียนเพราะว่าฟิเดลคาสโตรและในช่วงยุคสงครามเย็นในอเมริกากลางกับใต้ก็มีสงครามกลางเมืองมากมายระหว่างคอมมิวนิสต์กับดิกเตเตอร์ชิพบ้างบางฝั่งก็ชนะบ้างบางฝั่งก็แพ้จนกระทั่งมาเหลือเวเนซุเอลากับคิวบาเวเนซุเอลาก็จัดการเด็ดหัวไปแล้วนะครับถ้าใครอยากรู้เบื้องหลังเล่าต่อได้แต่คงไม่มีเวลาเด็ดหัวไปแล้วตอนนี้เหลือใครเหลือแค่คิวบาซึ่งณตอนนี้ก็กำลังจะอดตายอยู่แล้วเพราะว่าตอนเวเนซุเอลายังอยู่นะครับน้ำมันมาจากเวเนซุเอลาทั้งนั้นน้ำมันมาทั้งนั้นตอนนี้ไม่มีใครส่งน้ำมันให้แล้วเวเนซุเอลาส่งน้ำมันไปคิวบา exactly เพราะว่ามีอยู่แค่2ประเทศที่เป็นมิตรกันนะทั้งทวีปตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนคิวบาก็ต้องอาศัยโซเวียตยูเนียนไม่มีโซเวียตยูเนียนก็ลำบากลำบนจนกระทั่งมาหาเพื่อนเวเนซุเอลาได้ส่งน้ำมันส่งแก๊สอยู่มาได้ณตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วมันสุกงอมแล้วทรัมป์ก็อาจจะมองว่าถึงเวลาแล้วที่ไปจัดการโดยวิธีใดวิธีหนึ่งในระยะเวลาอาจจะเดือนหน้า6เดือนหน้าปีนึงข้างหน้าอันนี้ไม่ทราบแล้วแต่ยุทธศาสตร์ของเขาโดนัลด์ทรัมป์มีเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่าฮะอาจารย์ต้องถ้ามองลึกๆคือตัวเขาเองคนเดียวล้วนๆเลยเหรอครับผมว่ามันต้องเป็นองคาพยพที่แบบว่าคอยยุยงนึกออกป่ะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะผู้นำแล้วสุดท้ายก็คือฟังที่ปรึกษาคนนู้นฟังที่ปรึกษาคนนี้ว่าไปเอาลุยเอาดันไปเอาลุย
คนออกหน้าคือโดนัลด์ทรัมป์แต่จริง ๆ คือข้างหลัง เป็นไปได้ไหมอาจารย์ คือปฏิเสธไม่ได้ว่าการคือเป็นผู้นำแบบนี้นะครับทุกประเทศทั่วโลกต้องมีทีมงานหมายว่าทีมงานทั้งในการป้อนข้อมูลทั้งในเชิงมิติของเศรษฐกิจความมั่นคงการหาอะไรพวกนี้นะครับความพร้อมทุกอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยคนตัดสินใจคือผู้นำเช่นปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณทำเองเนี่ยเลือกที่จะไปเส้นทางแบบนี้โดนัลด์ทรัมป์เลือกที่จะทำแบบนี้เองก็เป็นไปตามที่เขาเคยประกาศไว้ก็สะท้อนอีกว่าอะไรสะท้อนอีกว่าผมว่าทำไมเราย้อนกลับไปเหมือนยุคล่าอาณานิคมพี่ติ๋มตรงไหนมีผลประโยชน์อย่างเช่นอิหร่านเนี่ยเขามองแล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาจะแต่งตั้งผู้นำเนี่ยที่มาอเมริกาต้องเห็นด้วยนะใช่ต้องเห็นด้วยต้องเข้ากับฉันได้ใช่ครับแต่เขาไม่ยอมบอกเบื้องหลังอีกว่าน้ำมันถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเช่นวิธีการพูดง่ายๆเป็น hidden agenda ตลอดมีวาระซ่อนเร้นอะไรตลอดก็คือการเมืองแต่เป็นบริบทการเมืองของโลกใบนี้ฉะนั้นผมเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์เองก็เช่นกันเขาก็ต้องมีคณะมีทีมงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็มองว่าผลประโยชน์อาจจะเป็นในเชิงของธุรกิจและคนอเมริกานะครับอาจารย์โต้งนิดเดียวผมถามอาจารย์โต้งแล้วผมจะถามอาจารย์โก้ด้วยนะคำถามนี้คือถ้าเป็นจีนกับรัสเซียตอนนี้มองอยู่มองสหรัฐเล่นแบบนี้ในมุมของนักอาชญาวิทยามองว่าผู้นำของจีนท่านสีจิ้นผิงนะครับผู้นำของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยคิดว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่และวางแผนอะไรอยู่อาจารย์อันนี้มุมนักอาชญาวิทยาล้วนๆเลยนะผมอยากรู้ต้องวิเคราะห์ประเด็นแรกเนี่ยผมว่าตอนนี้ต่างคนต้องเรียกว่าต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันจีนเองเท่าที่ทราบก็กำลังเร่งผลิตหัวรบนิวเคลียร์แน่นอนรัสเซียอเมริกาเนี่ยมีอันดับต้นๆของโลกแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องคิดว่าเกิดวันหนึ่งอเมริกายึดไปเรื่อยบุกไปเรื่อยได้บ่อน้ำมันไปบ้างได้ทรัพยากรจากที่นั่นที่นี่บ้างและสุดท้ายถ้ามายังประเทศในกลุ่มในเขตของเขาบ้างล่ะหรือแม้กระทั่งเช่นไปจีนบ้างรัสเซียบ้างล่ะเขามีศักยภาพในการตอบโต้บ้างน้อยเพียงใดเราสังเกตด้วยนะครับการที่เอาตอร์ปิโดเนี่ยไปยิงเรือเขาดื้อๆเลยเนี่ยแล้วมาโชว์ภาพให้เห็นเนี่ยผมว่าเป็นสงครามในเชิงจิตวิทยาเหมือนกันทางฝั่งการทหารไม่ใช่เฉพาะของฐานของอิหร่านเท่านั้นนะครับแต่ไปยังประเทศอื่นด้วยว่าเนี่ยความพร้อมของอเมริกาเนี่ยขนาดไหนพูดง่ายๆคือคุณตายแบบไม่รู้ตัวเรือดำน้ำยิงตอร์ปิโดไปเลยแล้วเขาไม่สนใจด้วยนะครับในยุคของทรัมป์เนี่ยนะแสดงว่าตอนนี้ท่านสีจิ้นผิงท่านวลาดิเมียร์ปูตินคือนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วแหละผมว่าคงต้องนั่งก็แน่นอนครับผมว่าข้อมูลการข่าวเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วละครับเตรียมพร้อมครับโอเคอาจารย์โก้สองคำถามครับเป็นสองคำถามเดียวกันก็คือว่า1ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนเดียวหรือเปล่าหมายถึงว่าทีมของเขาเป็นคนยุส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผู้นำบางทีมันก็จะมีคนคอยยุนึกออกไหมเอา conspiracy theory ไหมมี conspiracy เอา Illuminati ไหมหรือเอา Zionist movement เอางี้ละกันอันนี้คือคำถามที่1นะคำถามที่2นะครับเรื่องของจีนกับรัสเซียเชิญอันแรกก่อนครับเอาที่จับต้องได้แน่นอนทรัมป์เขามีทีมงานแต่อย่าลืมนะครับผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกทรัมป์เป็นผู้นำของประเทศประชาธิปไตยทีมงานที่พูดถึงนี้เราไม่ได้สามารถแค่พูดถึงทีมงานในครม.ของเขาเราอย่าลืมนะครับว่าที่อเมริกาเนี่ยระบบของเขา lobbyist แข็งแกร่งมาก lobbyist สำคัญมาก lobbyist ระดับเบอร์1เบอร์2เบอร์3คือใครทุกคนก็รู้ดี lobbyist อิสราเอลหลายคนอาจจะไม่รู้ lobbyist Cuban American หลายคนอาจจะไม่รู้ lobbyist Iranian American lobbyist นี่นะมี lobbyist เขามีทุกกลุ่มแหละครับยกเว้นประเทศไทยเราไม่มีเราไปจ้าง lobbyist เราไปจ้าง lobbyist เราถ้าจะจ้างแต่เขามีทุกกลุ่มที่เป็นกลุ่ม interest เพราะฉะนั้นอะไรครับถ้าคำถามมีอยู่ว่าทำไมทรัมป์ต้องการคิวบาคำตอบก็คือเพราะ lobbyist Cuban American ช่วยเขาแล้วก็โหวตให้เขาที่ฟลอริดาและต่อยาวไปอีกทีหนึ่งถ้าทรัมป์ต้องการให้ J.D. Vance รองประธานาธิบดีปัจจุบันซึ่งทรัมป์จะหมดสมัยอีก2 ปีจะเป็น J.D. Vance ถ้าต้องการให้ J.D. Vance นั้นชนะที่ฟลอริดาโดยโหวตคิวบันอเมริกันก็ต้องไปจัดการคิวบันอเมริกันมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือ how democracy works นะครับจะว่าดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่มัน work โดย lobbyist มัน work โดยกลุ่มคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็น strategic ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตไปถามการเมืองบ้านใหญ่ของบ้านเราก็ได้ครับทุกคนก็รู้ทุกคนก็มี strategy เหมือนกันบ้านใหญ่โอเคเปรียบเทียบมาเมืองไทยคือบ้านใหญ่โอเคนี่ประเด็นแรกที่2ใช่ไหมฮะจีนรัสเซียจะต้องทำยังไงมันไม่ได้มีอะไรมากที่จะทำได้อย่างที่อธิบายไว้แล้วกระดานหมากรุก
อเมริกาวางหมากไว้หมดแล้ว ไม่ว่าใครจะคิดยังไงด้วยอารมณ์ของตน ศักยภาพความเป็นมหาอำนาจของอเมริกาล้ำกว่าจีนและรัสเซียหลายศตวรรษทศวรรษ10 ปีทศวรรษหลายศตวรรษเกินไป เพราะฉะนั้นณตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ แต่สิ่งที่ทำได้ และสิ่งที่อาจจะเคยทำมาแล้ว นั่นก็คือทำยังไงไม่ให้ JD Vance ชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าในเทอมต่อไปโอเคไม่ให้เป็นการสืบทอดอำนาจว่างั้นเถอะไม่ให้เป็นการสืบทอดอำนาจเพราะว่าเดโมแครตขึ้นมามันก็จะอีกบุคลิกหนึ่งจุดเป้าหมายอาจจะอันเดียวกันแต่บุคลิกและการกระทำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นอเมริกาจะ manipulate จะชักจูงอเมริกามันมีวิธีมันมียุทธศาสตร์ของมันที่แน่ๆเอาปืนไปยิงกับเขาคุณตายก่อนแน่ๆแพ้แน่ๆหรือสงครามการค้ากับเขาคุณก็เจ๊งก่อนแน่ๆเพราะฉะนั้นคุณต้องไป manipulate ข้างในอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะเราต้องแต่เรายังไม่มี lobbyist คุณเซนมีอ๋อใช่เพราะเขามีจ้าง lobbyist แน่นอนทุกคนรู้ใช่ไหมแต่เราไม่มีเราต้องมีนะเราต้องมีอย่างนี้นะอาจารย์โก้อาจารย์โต้งครับพอดีทีมงานของผมเป็นทีมงานคุณภาพพอได้รับโจทย์อะไรมาแล้วเขาไม่ยอมแพ้ฮะเขาไม่ยอมแพ้เขาไปหาคลิปอันนั้นมาได้แล้วครับไปหาคลิปที่บอกว่าตอนท้ายของผู้หญิงท่านเนี้ยที่เขาถ่ายคลิปที่อดีตนาวิกโยธินแขนหักครับช่วงที่อาจารย์โก้บอกว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆมันจะมีการบอกว่า shame on you เรามีนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นนี่คือทำให้ผมพูดทีมงานไม่เอาแน่นอนทีมผมไม่ยอมแพ้เนี่ยนะฮะสุดยอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นไปชมคลิปนะฮะผมขออนุญาตนะฮะอาจารย์โก้ครับผมขอมอบของให้นะครับอาจารย์ครับอาจารย์โต้ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณนะครับเป็นอมซิง plus ผลิตภัณฑ์ My Basin จาก Greater Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิง plus วิตามิน C และ CoQ10 กลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิง plus ลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่น blackcurrant เม็ดอมซิง plus เบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ My Basin ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและมอบต่อเลยนะครับอันนี้เป็นยาดมสมุนไพรตามแบบทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมของดีเลยนะครับอาจารย์ฮะแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดเลยนะครับอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละไปต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับคุณผู้ชมครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขออนุญาตมอบให้อาจารย์ทั้ง2ท่านนะครับท่านละ2 ขวดนะอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับต่อกันที่แอปครับอันนี้ผมขอแนะนำเลยนะฮะใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆ by Jam นะครับซึ่งเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ Jmart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการเลยนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% เลยนะฮะใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเลยนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube Tero Digital Facebook และ YouTube Tero Digital นะครับแอปบ้านๆนะครับจากเครือ Jmart Group นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ทานกาแฟไหมครับทานครับอันนี้ได้ทั้งยาดมยาอมไปยาธาตุน้ำขาวไปกาแฟหน่อยไหมฮะอาจารย์ของดีฮะอันนี้ผมขอถ้าคุณมี Rolex มาสปอนเซอร์คุณจะแจก Rolex ถ้า Rolex แจก Rolex เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์มาวันนั้นนะฮะหวังว่าคงมีนะครับเติมความเข้มกันหน่อยครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้ม
สูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆเลยครับต่อกันที่ BrainTech Tri Screen ฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยอาจารย์โก้อาจารย์โต้งอ่านเห็นหมดนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะนี่คือจอเสริมสุดล้ำ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะฮะอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะฮะโค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมรอนิดนึงฮะรอนิดเดียวฮะเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันต่อกับอาจารย์สั้นๆนะคุณผู้ชมนิดเดียวครับชนแฮนด์ครีมไปที่ Lazada นะฮะ TikTok Shopee นะ Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือคุณจะพบกับครีมทามือน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีน้ำหอมสังเคราะห์นะฮะอันนี้มาจากธรรมชาติล้วนๆครับมือพังซ่อมได้นะครับใครที่อยู่ในสายอโรมานะครับก็เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่าน้ำมันหอมระเหยแท้เนี่ยมันมีคุณสมบัตินะฮะในด้านการบำบัดต่างๆนะครับอันนี้เราเอามาใส่ในครีมทามือนะครับนะเป็นครีมทามือที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับซึมไวด้วยนะครับแล้วทำให้ฟื้นฟูนะเป็นสายฟื้นฟูสูตรธรรมชาตินะครับผมขายนี่มาหลายปีแล้วนะครับในศูนย์การค้าชั้นนำของไทยไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์ด้วยนะครับขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักเรามี SKU มากกว่า50 SKU นะฮะนี่เป็น1ใน50เท่านั้นนะครับแล้วเป็นเลยที่เข้าใจง่ายนะราคาคุ้มค่าแน่นอนฮะเข้าไปดูครับเพียงเพราะ CHOL ครีมทามือนะครับผู้หญิงชอบใช้ทามือผู้ชายก็ทาได้นะครับลองดูนะครับเปิดใจลองดูชนอโรมาทิกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาบอกโฆษณาช่ำๆของครับเราอยู่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเรานะครับเอาละไปดูคลิปที่ทีมงานของผมไม่ยอมแพ้ครับอาจารย์โก้ทีมงานของผมนี่สุดยอดนะฮะพอบอกว่า shame on you เรามีใช่ไหมฮะไปดูครับ And you're not even looking back, any of you four-star generals. Oh my God, what is happening right now? Eyes front, robots. Shame. Shame. Oh my God, you guys. What did I just see? I'm getting out of here. That's fine. Everybody sit down, please. Oh my God, what is That's all. happening? Okay, good. No, it's not. Oh my God. นี่ฮะสะเทือนใจเขาเหมือนกันนะ shame นะคือน่าละอายใจแต่เวลาเราจะพูดก็จะบอก shame on you เนี่ย shame ความหมายเดียวกันเลยถูกต้องแต่รุนแรงหมายถึงว่ามันสะท้อนถึงความรู้สึกของคนคนนี้มากเลยนะว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาไม่มีใครสนใจไม่มีใครแม้แต่จะหันกลับมามองเลยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนฮะเรารับชมข่าวสารบางทีสื่อของเขาก็จะมีหลากหลายเนาะครับผมใช่ ใช่ไหมฮะว่าเขาจะสื่ออะไรออกมาแต่ในโลกปัจจุบันการสื่อสารมันง่ายมากใช่ไหมครับใครก็สามารถที่จะโพสต์แล้วก็ส่งออกมาแล้วก็ดูจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็คุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์เอาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ขณะที่พวกเรากำลังวุ่นวายอยู่นะอาจารย์โก้อาจารย์โต้งขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายที่ตะวันออกกลางฮะคนนี้ชิลที่สุดแล้วครับชิลอยู่ที่เกาหลีเหนือครับผู้นำคิมจองอึนทดสอบขีปนาวุธทางทะเลฮะอ้าวยังไงฮะคุณผู้ชมอันนี้ข้อมูลเพิ่งเข้ามานะคุณผู้ชมครับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้ลงพื้นที่ไปควบคุมและสังเกตการทดสอบยิงขีปนาวุธจากเรือพิฆาตของกองทัพเรือเกาหลีเหนือด้วยตนเองเลยนะฮะโดยในการทดสอบครั้งนี้นายคิมจองอึนได้กล่าวแสดงความพึงพอใจเป็นอย่างมากต่อความคืบหน้าของการพัฒนากองทัพเรือโดยเฉพาะในเรื่องของการเสริมกำลังอาวุธนิวเคลียร์พร้อมทั้งประกาศกล้าว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะมีขีดความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามนะครับนี่ฮะในขณะที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐกำลังหัวหมุนอยู่นะฮะและทุ่มสรรพกำลังเต็มที่กับศึกอิหร่านและคิมจองอึนออกมาแบบนี้โชว์แบบนี้เอาแบบตรงๆอาจารย์โต้งก่อนฮะนักอาชญาวิทยามองท่าทีของนายคิมจองอึนแบบนี้อย่างไรฮะ ครับ
ก็อย่างที่เราทราบมันดีครับว่าเกาหลีเหนือก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อเมริกาเองก็รู้อยู่ว่าเป็นเป้าหมายครับฉะนั้นก็เป็นการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าเขาก็พร้อมจะต่อสู้นะครับถ้าเกิดมีการมาบุกเกาหลีเหนือครับเอาตรงๆนี้แล้วกันนะครับพี่เด่นโชว์ครับแต่ส่วนสมรรถนะจะสู้กันได้มากน้อยอะไรก็ไม่ต้องพูดนะครับผมว่าประเด็นนี่ภาพที่เขาท่านคิมจองอึนลงไปกำกับด้วยดูแลตัวเองเลยนะฮะเนี่ยผมว่าแต่ละคนที่อยู่ข้างๆเขาก็จะหนาวอยู่นะฮะว่าห้ามทำอะไรพลาดนะฮะเมื่อกี้นี่บัญชาการเองแล้วก็เป็นภาพที่อยู่ในสื่อของเกาหลีเหนือนะฮะโชว์นะอาจารย์โต้งชัดๆเลยเนาะครับนี่อย่ามานะพวกคุณสู้ไปแต่ผมสามารถสู้กับคุณได้นะประมาณนี้อาจารย์มันก็เป็น political communication ในการการสื่อสารทางการเมืองคือทรัมป์ก็ขู่ไปแต่ใช่ว่าทรัมป์จะขู่เป็นคนเดียวคนอื่นเขาก็ขู่ได้ที่เกาหลีเหนือขู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะส่งทัพเรือมาที่อ่าวเปอร์เซียเขาไม่ทำหรอกแต่ที่เขาขู่นั้นทุกคนก็รู้ดีก็คือว่าเรามีศักยภาพพอที่จะยิงเข้าไปในเกาหลีใต้ยิงเข้าไปในญี่ปุ่นพันธมิตรของคุณทั้งนั้นฐานทัพของคุณทั้งนั้นและถ้าเราทำแบบนั้นคุณโดนัลด์ทรัมป์คุณมีศักยภาพพอหรือเปล่าประชาชนจะสนับสนุนคุณหรือเปล่าถ้าหากคุณจะต้องในขณะที่รบกับอิหร่านอยู่จะต้องส่งกองกำลังมาทะเลจีนใต้ด้วยมันก็เป็นการส่งสารกลับไปเธอขู่ได้ฉันก็ขู่ได้แต่มันก็เป็นเพียงแค่การขู่ของทั้งสองฝั่งแล้วอาจารย์นิดเดียวสั้นๆอาจารย์คิดว่ามีโอกาสไหมที่ท่านผู้นำคิมจองอึนจะโดนเหมือนที่อิหร่านโดนไม่มีโอกาสที่เวเนซุเอลาโดนหัวเด็ดเท้าขาดก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าอะไรครับเรียนรู้จากประวัติศาสตร์สิครับสงครามเกาหลีปี51ถึงปี54นะครับเกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้ยึดครองแทบจะสำเร็จอเมริกา UN เข้ามาดักลัสไม่ใช่ดิแมคคาร์เตอร์แล้วก็มาแล้วก็ตีเกาหลีเหนือกลับไปตีกลับไปเข้าสู่ประเทศตัวเองและไม่ยอมหยุดฉันจะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบใกล้ชายแดนแม่น้ำยาลูระหว่างเกาหลีเหนือกับจีนอะไรเกิดขึ้นจีนปุ่มเข้ามาเพราะอะไรเหตุผลเดียวครับไม่มีวันที่จีนจะยอมให้กองทัพอเมริกาหรือกองทัพนาโตอะไรก็แล้วแต่มาตั้งอยู่บนชายแดนของตนและนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ปูตินต้องการยูเครนต้องการไครเมียอะไรอื่นๆไปใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลภูมิรัฐศาสตร์มันเป็นเรื่องของพรมแดนเพราะฉะนั้นอเมริกาไม่บุกไปเกาหลีเหนือหรอกเพราะว่าคุณบุกเกาหลีเหนือปุ๊บจีนเข้ามาปั๊บไม่ใช่ว่าจะกลัวลบแพ้หรือกลัวลบชนะแต่มันจะเป็นรบสงครามโลกครั้งที่3มันอาจจะมีอาวุธนิวเคลียร์มาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แม้กระทั่งทรัมป์เองก็จะต้องระมัดระวังไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่รวมถึงอิหร่านด้วยเราต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เกิดขึ้นได้ยังไงทั้ง2อันเกิดขึ้นเพราะว่าแต่ละฝั่งเดินหมากรุกโดยไม่มองข้ามช็อตว่าอะไรสามารถเกิดขึ้นได้แต่ที่นี่เรามีบทเรียน2บทเรียนแล้วหวังว่าจะเรียนบทเรียนนั้นกันโอเคครับคุณผู้ชมครับการที่ท่านคิมจองอึนไปเยือนเรือที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือเกิดขึ้นในวันอังคารและวันพุธนะครับท่านคิมได้ไปเยี่ยมชมเรือชเวยอนซึ่งเป็นเรือรบลำแรกในชุดเรือพิฆาตนะชั้นชเวยอนขนาด 5,000 ตันเลยนะครับที่เกาหลีเหนือกำลังก่อสร้างอยู่ครับเป็นการส่งสัญญาณแบบนี้คุณผู้ชมครับเอาละวันนี้เรามาวิเคราะห์กันถึงหลากหลายมิติกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับไม่ว่าจะที่สหรัฐอเมริกาเองที่อิหร่านเองนะครับรวมถึงเกาหลีเหนือแล้วเราก็วิเคราะห์กันวันต่อวันนะเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าตกลงมันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนอย่างไรประเทศไทยเราต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพที่มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่องของน้ำมันนะที่มีโอกาสที่ราคาจะแพงขึ้นและเราคงติดตามการเมืองไทยว่าเราจะได้รัฐบาลเมื่อไหร่เพื่อที่จะมาดูแลสถานการณ์อย่างจริงจังคุณผู้ชมครับและทีมงานของผมพาดหัวไว้อย่างไรวันนี้ผมหวังว่าเราจะได้สรุปกับสิ่งพาดหัวของเราให้ตรงประเด็นตรง EP นะครับไม่งั้นเดี๋ยวทีมงานจะบอกว่าทำไมพี่ไม่สรุปประเด็น
บึ้มใหญ่ความหมายของบึ้มใหญ่คือนิวเคลียร์เหรอทรัมป์เหิมจัดโวอิหร่านสิ้นฤทธิ์จับตาบึ้มใหญ่ลบออกจากแผนที่โลกคำถามสุดท้ายเป็นไปได้ไหมครับว่าอิหร่านจะถูกลบออกจากแผนที่โลกโอเคอันนี้คือไม่มีใครคาดเดาได้นะแต่เราลองวิเคราะห์ดูอาจารย์ต้องลองวิเคราะห์ความบ้าระห่ำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับทีมงานของเขาหน่อยเป็นไปได้ไหมคืออย่างที่คุยกันตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าเขาก็จะใช้วิธีการเหมือนที่เขาทำมาโดยลักษณะบุคลิกภาพของเขานะครับคือจัดการก่อนลุยก่อนนะครับแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยถึงขั้นแตกหักเนี่ยผมว่าเขาจะประเมินสถานการณ์แล้วเช่นถ้าเกิดถึงขนาดบีบให้ช่องแคบผมรู้สึกไม่มีเรือเดินไม่ได้เลยเนี่ยน้ำมันขาดแคลนไปทั่วโลกเนี่ยผมว่าอเมริกาเองจะรับกระแสตีกลับและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเองด้วยนะครับประการต่อมาคือสิ่งที่เขาทำไม่แน่คือเขาเล่นสงครามจิตวิทยาซึ่งเหมือนที่ทำอยู่เนี่ยให้เห็นว่าทำอย่างนี้1 2 3 4แล้วเพิ่มสเต็ปขึ้นไปนะแล้วกำลังไปถึงคิวบาแล้วแต่อันเนี้ยก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าอิหร่านเองก็ไม่ได้ยอมตอนนี้ก็ไม่ได้ขอไม่จะหยุดนะครับพี่ทินถูกไหมฮะเหมือนกับที่อาจารย์โก้บอกเหมือนสงครามเวียดนามเขาก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์เหมือนกันว่าการจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปเนี่ยแน่นอนเพิ่มการสูญเสียให้กับฐานบริการและก็จะเป็นกระแสตีกลับกับประชาชนของเขาเหมือนกันที่เขารู้สึกว่ามันจะเกิดความสูญเสียเยอะและรับไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าลบไปจากแผนที่โลกผมว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่แน่นอนครับตีให้น่วมก่อนแล้วส่งคนที่ตัวเองเนี่ยสามารถจะคุมได้ไปปกครองนะครับอันนี้น่าคิดอาจารย์โก้มองไงครับผมไม่ชอบทำนายอนาคตนะแต่นี่จะทำนายให้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ นี่ขนาดไม่ชอบทำนายอนาคตนะอาจารย์ต้องเข้าใจภูมิรัฐศาสตร์ครับถ้าลบอิหร่านออกจากแผนที่โลกก็จะต้องลบทั้งโลกออกจากแผนที่โลกโอเคเพราะอะไรถ้าคุณไปยึดอิหร่านเนี่ยก้าวต่อไปคุณเข้าสู่เอเชียกลางเทิร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานคาซัคสถานซึ่งพวกนี้ส่งน้ำมันส่งแก๊สให้จีนทั้งนั้นใช่ไหมฮะไปทางนี้คุณเข้าพรมแดนตุรกีเหนือตุรกีไปพวกรัสเซียหมดมันอันตรายมากๆหมากรุกนี่คือล้มทั้งกระดานเลยเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะลบอิหร่านออกจากแผนที่ได้บึ้มใหญ่ไม่น่าจะเกิดเวลาผมพูดถึงบึ้มใหญ่เราตีความว่าเป็นบึ้มใหญ่ที่นิวเคลียร์หรือไม่นิวการทำลายล้างขนาดนั้นน่ะก็บึ้มสิครับแล้วรังสีนิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะพัดไปทั่วไปหมดตรงนั้นก็โดนหมดยุโรปตอนใต้ๆก็โดนหมดแล้วคุณจะเอาน้ำมันจากไหนโอเคข้ามอ่าวเพอร์เซียมาก็โดนหมดนี่ฮะการวิเคราะห์ของทั้งสองท่านนี่เป็นอีกหนึ่ง EP นะฮะที่เติมเต็มเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ส่งข้อความเข้ามานะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะครับบอกว่าทีมงานคุณทินแจ๋วจริงเพิ่มโบนัสหน่อยนะครับอันนี้หน้าม้าป่ะอาจารย์วิเคราะห์หน่อยได้ไหมครับว่าข้อความนี้น่าจะเป็นหน้าม้าของทีมงานน่าจะเป็นหน้าม้าแต่ว่าก็ต้องชมทีมงานนะครับมารายการน้องคนนั้นก็นั่งพิมพ์อยู่พร้อมนั่งพิมพ์อยู่ใช่ไหมนั่งพิมพ์อยู่ทีมงานของผมสุดยอดแล้วสำหรับผมก็คือ the best และ number one แล้วคุณผู้ชมมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมคุณคิดว่าการสู้รบของสหรัฐอิสราเอลและอิหร่านจะยืดเยื้อหรือไม่นะครับ 81% บอกว่ายืดเยื้อครับไม่ยืดเยื้ออยู่ที่ 19%อาจจะต้องตีความนิดนึงนะสำหรับผมนะความว่ายืดเยื้อคืออะไรคือทรัมป์ประกาศตั้งแต่วันแรกแล้วบอกว่าไม่เกิน4 สัปดาห์ประมาณนี้ 4-5 สัปดาห์สำหรับผมถ้าเขาทำตามแล้วหยุดได้แค่นั้นคือไม่ยืดเยื้อสำหรับผมนะถ้าเราตีความจากสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยแค่1 วัน 2 วันมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะมันก็ถือว่ายืดเยื้อแล้วสัปดาห์หนึ่งถูกไหมครับก็ต้องตีความไปขอบคุณทุกท่านที่โหวตเข้ามานะฮะ 6,000 กว่าโหวตขอบคุณมากๆเลยแล้ววันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของทั้ง2ท่านอย่างสูงเลยนะครับอาจารย์โต้งครับอาจารย์โก้ครับขอบคุณมากนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในสุดสัปดาห์นี้นะครับเดินทางปลอดภัยแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ